วัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเป็นรอบที่109ของเราสำหรับกิจกรรมวันนี้กิจกรรมอะไรครับพี่เหมียวโอ้ยกิจกรรมวันนี้เรามีชื่อว่ากิจกรรม Happy d a n g Day นะคะฉลองวันเกิดนะคะครบรอบ2 ขวบนะคะของน้องหมูเด้งนั่นเองค่ะพี่เหมียวนี่คุณดูจากตรงนี้วันนี้เรามีอะไรคะไลฟ์สตรีมมิ่งผ่านช่องทางเพจของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ด้วยนะโอ้นี่แหละค่ะแฟนคลับนะคะท่านไหนมาไม่ได้ค่ะ มาเลยค่ะนะคะมาร่วมอวยพรนะคะวันเกิดน้องหมูเด้งนะคะผ่านช่องทางนะคะออนไลน์กับพวกเราได้นะคะก็ถือว่านะคะเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่เราจัดขึ้นนะคะเพื่อน้องหมูเด้งเซเลบคนสวยของเรานั่นเองค่ะถูกต้องแล้วนะคะมาร่วมกันนะคะอวยพรผ่านเพจของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะพูดคุยกันได้นะคะใช่แล้วค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่ได้มาในวันนี้นะคะรวมไปถึงนะคะสำหรับท่านที่อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้ว ท่านที่มาแล้วและอยู่หน้างานนะคะก็สามารถนะคะที่จะมาได้เลยค่ะบริเวณนี้เลยค่ะนะคะเวทีของเราค่ะกิจกรรมที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนั่นก็คือกิจกรรมแฟนมิสนะคะซึ่งก็วันนี้เราจะได้พูดคุยนะคะกับกัปตันวิทย์ของเรานะคะผู้นำคนเก่งของเรารวมถึงนะคะพี่เลี้ยงนะคะทั้ง3ท่านนะคะพี่เบนซ์พี่โต๊ดแล้วก็พี่นิกนะคะเราจะพูดถึงพัฒนาการนะคะของน้องหมูเด้งนะคะตั้งแต่ที่เขาดูแลมานะคะตั้งแต่แรกคลอดเลยจนตอนนี้2 ขวบแล้วนะคะเป็นยังไงนิสัยเปลี่ยนไหมเริ่มเป็นสาวหรือยังชอบผู้ชายหรือยังประมาณนี้นะคะน้องยังเด็กอ๋ออยู่2 ขวบโอเคค่ะยังได้อยู่นะคะตัวเล็กอยู่เดี๋ยววันนี้เราพบกับแฟนมีตอีกสักครู่หนึ่งแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ค่ะส่วนบริเวณรอบๆงานค่ะวันนี้เราบอกไปแล้วตั้งแต่ตอนช่วงทางเข้ามาตั้งแต่สวนแสดงฮิปโปป้ายใหญ่มากเวอร์วังป้ายแฮปปี้ต้องระวังเพราะว่าดาราสาวท่านนี้เป็นเซเลบนะคะถูกต้องนะคะไปร่วมกันได้แต่ด้านหน้ามาเข้ามาถึงบริเวณช่วงของงานนะคะส่วนแสดงของน้องหมูเด้งเราจะเห็นเลยตั้งแต่เป็นแบล็กดอปอวยพรวันเกิดอันนี้ไปเขียนกันได้นะแฟนคลับเขาก็มีมาออกบูธแล้วก็มีมอบของที่ลึกนะคะมีเก็บเอาไว้มีเยอะเลยเหมือนกันนะคะมีเป็นถ่ายภาพนะคะกับน้องหมูเด้งสแตนดี้นะคะไปถ่ายภาพกันได้นะคะบริเวณด้านล่างแล้วก็ไม่หมดเพียงเท่านั้นเรายังมีบูธกิจกรรมสำหรับทุกท่านที่มาร่วมงานแฟนคลับนักท่องเที่ยวไปร่วมกิจกรรมในบูธกันได้ในบูธของเรามีตั้งแต่อะไรมีแจกของขวัญของที่ระลึกมีเป็นนี้ด้วยนะโพสการ์ดน้องหมูเด้งนะคะอยากได้มากเลยใช่เดี๋ยวเราต้องลงจากเวทีต้องบอกเขาเก็บไว้นะคะใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นค่ะคุณวริศลานะคะเรายังมีนะคะบูธนิทรรศการของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะซึ่งเราได้นำในเรื่องของงานวิจัยของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะที่เราได้ประสบผลความสำเร็จและก็ปล่อยนะคะสัตว์เหล่านั้นคืนสู่ธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรวมถึงนะคะมีเลยงานส่งเสริมนะคะพฤติกรรมสัตว์นะคะสัตว์จะมีความสุขนะคะเป็นแบบไหนนะคะก็เข้าไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะและก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่เราได้นำฝาขวดน้ำนะคะที่เราไม่ใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยกลับมาใช้อีกครั้งเป็นกิจกรรมบนฝานะคะและอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่นู่นเลยค่ะซุ้มกิจกรรมของฝ่ายการศึกษานะคะเราอยู่บริเวณนะคะจุดการเรียนรู้ค่ะตัวนี้ก็ถ่ายรูปถ่ายภาพเสร็จแล้วไปทำเป็นพวงกุญแจนะคะเป็นของที่ระลึกได้นั่นเองค่ะได้แล้วกิจกรรมแน่นๆจุกๆวันนี้1 วันเต็มๆวันนี้1 วันเต็มๆเลยสำหรับกิจกรรมแฮปปี้เด้งเดย์น้องหมูเด้ง2 ขวบเดี๋ยวช่วงเช้าเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมแฟนมิตพี่หมีช่วงบ่ายเนี่ยเราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแฮปปี้เบิร์ธเดย์น้องหมูเด้งนะคะวันนี้กิจกรรมมีทั้งมอบของมีทั้งมอบเค้กมีกิจกรรมให้กับน้องหมูเด้งวันนี้เนี่ยติดตามกันได้ทั้งวันนะคะทั้งในส่วนของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะมากันแล้วน้องๆแฟนคลับต่างๆนะคะก็มาร่วมชมไปร่วมกิจกรรมกันได้หรือจะไปถ่ายภาพกับน้องหมูเด้งได้นะคะน้องอยู่ที่สวนแสดงนะคะแล้วก็ด้านบนเวทีของเราด้วยกิจกรรมเรายังมีแจกของต่างๆกันด้วยนะเป็นของขวัญของรางวัลของที่ระลึกมอบให้แล้วก็จะมีไลฟ์สดให้ได้ชมกันด้วยวันนี้ตลอดทั้งวันเลยนะคะผ่านทางเพจของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะวันนี้กิจกรรมแน่นๆสำหรับ Happy เด้งเดย์นะคะใกล้เวลาหรือยังเอ่ยใกล้แล้วพร้อมไหมคะแล้วนะคะ
พี่นะคะพิธีกรนะคะที่จะมาสัมภาษณ์นะคะเหล่าบรรดาครีเอเตอร์ของเรานะคะวันนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอนะคะแฟนคลับนะคะวันนี้นะคะหน้าฮอของเรานะคะผู้ชมล้นหลามนะคะ 185,000 คนนะคะก็มาร่วมรับฟังนะคะถึงพัฒนาการแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีอวยพรวันเกิดให้กับน้องหมูเด้งนะคะมีน้องนักเรียนด้วยนะคะน้องนักเรียนเนี่ยเป็นแฟนคลับนะคะน้องหมูเด้งเยอะเลยนะคะจากที่สอบถามมานะคะและไม่เท่านั้นค่ะนะคะยังมีบูธเนาะด้านล่างยังมีบูธต่างๆไม่ว่าจะเป็นบูธของผู้สนับสนุนนะคะที่ได้มาร่วมนะคะนำของนะคะมาแจกนะคะมามอบให้กับนักท่องเที่ยวที่มาในวันนี้แล้วก็ยังมีบูธจำหน่ายนะคะต่างๆ ที่เกี่ยวกับน้องหมูเด้งรวมถึงบูธสินค้าโอท็อปนะคะก็มาร่วมนะคะช็อปชิมแล้วก็รับของรางวัลกันได้ในวันนี้นั่นเองค่ะใช่แล้วเนาะวันนี้จุกๆเต็มๆแน่นๆสำหรับวันเกิดแฮปปี้2 ขวบน้องหมูเด้งเดี๋ยวเราจะไปร่วมกิจกรรมกันด้วยเดี๋ยวส่งต่อเวทีเลยไหมใช่ค่ะเพราะว่าทุกคนน่าจะอยากจะเจอหนุ่มหล่อของเรา2 ท่านนะคะจากฝ่ายการศึกษาวันนี้นะคะ2 หนุ่มนี้เขาเป็นผู้ทำนะคะเพจไม่ใช่ทั้งเพจฝ่ายการศึกษาแล้วก็ในส่วนของช่องนะคะซูไวไลท์เขาเขียวซูซึ่งเป็นช่องที่เราใช้ในการเก็บองค์ความรู้ต่างๆของสวนสัตว์นะคะที่ได้จากนะคะซูคิปเปอร์นะคะที่ถ่ายทอดนะคะผ่านสื่อโซเชียลต่างๆนะวันนี้ก็ขอต้อนรับนะคะทั้ง2 ท่านเลยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่นกกับพี่โดมค่ะเย้สวัสดีค่ะมีค่ะเดี๋ยวเราส่งต่อเลยรีบพูดเขาอยากจะมาหล่อมาก2 คนนี้หล่อที่สุดในฝ่ายใช่เนี่ยถ้าพี่เหมียวกับพี่นกยืนคู่กันนะต้องเพิ่มไฟนะคะต้องเพิ่มไฟนะคะอันนี้ไม่ต้องไปบูใครเลยนะใกล้ๆตัวเดี๋ยวเราส่งเวทีต่อให้กับพี่นกแล้วก็น้องโอมสำหรับกิจกรรมแฟนมีตนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อีกแป๊บหนึ่งนะคะวันนี้สนุกสนานเพราะว่าแฟนบีแล้วก็มีของแจกด้วยมีของที่ระลึกด้วยเราเต้นโชว์กันก่อนไหมฉันต้องได้นะเต้นโชว์กันก่อนไหมสักเพลงหนึ่งเอาไม่ใช่เชิญเลยนะคะแฟนคลับที่อยู่ด้านล่างนะคะแฟนคลับน้องๆนะคะรวมไปถึงอินเตอร์แฟนด้วยด้านหน้าเวทีของเราพร้อมแล้วสำหรับกิจกรรมแฟนมีตนะคะก็มาร่วมรับฟังแล้วก็พูดคุยรับของแจกของขวัญของรางวัลกับเรากันได้นะเดี๋ยวส่งเวทีต่อให้กับพี่นกและน้องโอมนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะขอบคุณพี่แต่ครับขอบคุณพี่เหมียวนะครับ2 สาวสวยของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเรานะครับเดินตัวลอยไปเลยเห็นไหมบอกสาวสวยยิ้มแล้วตอนนี้ยิ้มแล้วครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมนกนพคุณอนันต์เดชกิติสุขครับจากช่องซูไวไลท์ครับผมโดมปฏิหารคำโซเชียลครับจากช่องซูไวไลท์และช่อง EDUDM หรือโดมกุ๊กกูนั่นเองนะฮะมีหลายช่องนะมีหลายช่องครับมีหลายช่องไม่ทราบว่าท่านใดมาติดตามช่องของน้องโดมบ้างหรือเปล่าครับโดมกุ๊กกูมีไหมทุกวันพุธเนี่ยเขาจะชอบเล่าเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งลี้ลับอะไรประมาณนี้ผมยังเคยเป็นแขกรับเชิญเล่าเรื่องจักรยานอะไรนะผีคอขาดปั่นจักรยานอยู่เลยใช่นะครับก็วันนี้นะครับเราก็มาร่วม Happy Birthday ใช่เป็นวันเกิดน้องหมูเด้งนะครบรอบ2 ขวบแล้วใช่ครับ2 ขวบนะครับแล้วก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยเนาะนะครับที่ได้มาเป็นพิธีกรใช่นะครับรับเชิญนะครับในงานวันเกิดน้องหมูเด้งนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับครีเอเตอร์นะครับของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเราแล้วเราจะแบ่งเป็น2 ชุดนะครับชุดแรกเราก็จะเจอกับแก๊งฮิปโปก่อนใช่ฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่นะครับผมแล้วก็แก๊งที่2นะครับก็จะเป็นของพี่ๆซูครีเอเตอร์นะครับที่อยู่โซนสีชมพูด้านบนนะครับไม่ว่าจะเป็นนันลุนซูคิปเปอร์เพลินซูคิปเปอร์ครับผมแล้วก็ลุงฟูแล้วก็จิ๊บ2ของเพื่อนด้วยนะครับก็ชุดละประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะนะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะนะครับเดี๋ยวเราก็จะขอเรียนเชิญนะครับชุดแรกเลยนะครับที่จะขึ้นมาพูดคุยกับเรานะครับทั้ง4 ท่านนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับนายณรงค์วิทย์ชดช้อยครับหรือว่ากัปตันวิทย์ของพวกเรานั่นเองครับขอเสียงตบมือให้กัปตันวิทย์ครับแล้วขอเรียนเชิญครับพี่เบนซ์นะครับพี่นิกพี่โต๊ดครับ FCR ของพี่เลี้ยงน้องหมูเด้งครับเชิญได้เลยครับขึ้นเลยครับน้องโต๊ดเชิญเลยครับผมเชิญได้เลยครับสวัสดีครับท่านผอครับเชิญเลยครับครับผมท่านผอบอกว่าอยากจะเล่าเรื่องผีในช่องดมกุ๊กกูฮะดมกุ๊กกูเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
แล้วผีหน้าตาเป็นยังไงผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะเนี่ย อย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผีนี่จะชอบตกรอบครับเขาไม่นะเขาไม่นะ ก็ไม่เปลี่ยนด้วย ปีหน้าจะต้องเซฟคาลิกหน่อยนะ โอ้โหครับผม พอพูดอย่างนี้นี่ ยังไม่เริ่มฤดูกาลเลยพอขิงก่อนแล้ว ทางนู้นมืดเลยนะทางนู้นเนี่ย ครับผมนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยนะครับกับ4ท่านแรกนะค ครั รับบ ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการของน้องหมูเด้งนะครับ แล้วพี่เลี้ยงโซนชมพูเชิญเข้ามาอยู่ไหนเนี่ย โซนชมพูจะอยู่รอบๆครับกำลังแอบมองอยู่ครับท่านผอ เห็เชิญพี่เลี้ยงโซนชมพูเข้ามาด้วย พี่เลี้ยงโซนชมพูอยู่ไหนเนี่ย ครับผม อ่ะ มีไหมฮะยกมือหน่อยฮะยกมือหน่อยฮะ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ โซ ไห น นฮะ ชมพูเฮ้ยดูดิ โอ้โหเตรียมของมาด้วยฮะ อ่า แหม ที่เตรียมของมาไม่ใช่นะไม่ได้เตรียม ไม่ใช่ มา เตรียมของไปเอาของเขา เขาเอาของเขา เอามาแต่ถุง ครับผมเมื่อกี้ผมเดินโฉบๆไปผมก็ได้เหมือนกัน เขา นะ ถุงมาอย่างเดียวนะ ไหนว่าเอาถุงกระสอบเลยโซนชมพูเอากระสอบมาเลยเหรอมาดูงานไว้เดี๋ยวปีหน้าได้เห็นแบบนี้หน่อยมาดูโซนชมพูอ่ะ มาเอาแล้วมาแจกต่อด้วยประเด็นอ่ะ โซนชมพูมาดูงานไว้หน่อยนะ มาแอบดูไว้ก่อนเดี๋ยวว่า มาดูงานไว้ก่อนเดี๋ยว กัปตันครับจะมีวิ่งรอบไหม เอาเมื่อกี้โต๊ดบอกว่าอะไรนะ วิ่งเพื่อหลานอีก 3 โอ้โหสาร เป็น โอ้ 5มะนาวท้องคือ อ่า 1ถ้าเป็นผู้ชาย อ๋อ 2ถ้าเพื่อหลานอีก3ไม่โต๊ดบอก ไหวไหมนะรุนไหวไหม โอเคครับตอนนี้นะครับก็นะครับทั้ง4ท่านนะครับ ครับ ก็อยู่ด้านบนเวทีแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มจาก ครบแก๊งเลยนี่หว่านะโซนชมพูนั่นน่ะ ครบเลยครับครบเลยครับกัปตันครับครบเลยครับแต่ขอจะเป็นชุด2ครับกัปตันครับ ใช่ครับ ชุด2ครับนะครับ จิ๊บเปลี่ยนโค้ชจังครับจิ๊บ ไม่เปลี่ยนโค้ชเหรอ ครับผมกัปตันครับเดี๋ยวขอถามนะครับคำถามแรกนะครับกับทาง ใช่ กัป ครั ตั บ นนิดหนึ่งครับคำว่ากัปตันเนี่ยนะครับได้มายังไงครับ ได้มาจากก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่หรือว่ามาอยู่ที่นี่แล้วถึงมีคำว่ากัปตันครับ ถามผมทำไมถามไม่เบนซ์สิ อ๋อต้องถามเบนซ์ใช่ไหมครับ มีที่ ถามเบนซ์ มา ถาม ใช่ไหม พี่เบนซ์ เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ ชื่อที่มาที่ไปของคำว่ากัปตัน ที่มาของคำว่ากัปตัน ครับ มาจากการที่แบบว่าเม้นแซวกันในเพจใช่ไหมครับ แล้วก็แบบรับทราบเขากัปตัน แล้วจากนั้นก็ อ๋อ คนนักท่องเที่ยวแล้วก็แฟนคลับก็เรียกกัปตันมาตลอดเลยครับผม เริ่มจากเบนซ์เป็นคนตั้งให้คือ แค่คอมเมนต์ครับไม่ได้ตั้ง อ๋อคอมเมนต์ แค่คอมเมนต์เดียวว่ารับทราบครับกัปตันแค่ อ๋อ นี้ แต่นี่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่ากัปตัน ใช่ครับ พอ FC มาก็มาถามหากัปตัน วันนั้นผมพาเด็กนักเรียนเนี่ยเดินอยู่ที่ อืม ตรงหน้าคอกช้าง มีอาจารย์ด้วย3ท่าน อืม ผมไม่เห็นกัปตันหรอกนะ แต่ว่าอาจารย์3ท่านบอกวิกัปตันนะกัปตันใครกัปตันไหน บอกนั่นไงครับนั่นไงผอสวนสัตว์บอกผอเป็นคนใจดีครับถ่ายรูปไหมผมก็เลยว่าท่านผอครับ FC ถามหาขอถ่ายรูปด้วยนะผอจอดรถถ่ายรูป ถ่ายรูปได้เลย ก็โอ้โหนะครับ FC เยอะมาก ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพอต้นแบบแล้วกันนะฮะ ครับผม ที่เป็นเหมือนพอรุ่นใหม่ ครับ นะที่มี FC FC แฟนคลับ โอ้โหเยอะมาก นะครับนะผมทำงานอยู่ที่นี่ พี่นกทำงานอยู่ที่นี่กี่ปี 22 ปี เคยเห็นไหมเคยเห็น ไม่มี ผอ ครับไม่มีครับมีท่านผอนรงค์วิทย์แล้วคนแรก ใช่ เลย ครับ นะครับแต่ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวขอถามพี่เบนซ์นิดนึงนะครับพี่เบนซ์ครับทำไมถึงตั้งเพจ ชื่อว่าขาหมูแอนเดอร์แกงครับเพราะอะไรครับ อืม ก็ตามชื่อเลยครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตอนที่สร้างเพจมาครั้งแรกอ่ะไม่ได้ใช้ชื่อว่าขาหมูเดอะแก๊งใช้ชื่อว่าหนูชื่อขาหมู หนูชื่อขาหมู ครับผม เพราะว่า ก็มีแค่ขาหมูตัวเดียวตอนนั้นที่เป็นแบบว่าดาราในเพจนะครับ อ๋อ แล้วก็พอมามีหมูตุ๋นก็เลยเปลี่ยนชื่อเพจเป็นขาหมูเดอะแก๊งครับผมแล้วก็เลยมีมาเรื่อยๆและหลายคนก็เป็นเข้าตามชื่อพอดีเลย เขาตามชื่อเป็นแก๊งเลย ใช่ครับ นะครับแล้วจริงไหมครับที่ตอนแรกๆเนี่ยที่ตั้งเพจขาหมูแอนเดอร์แกงเนี่ยเราไม่กล้าโชว์หน้าของเราเพราะอะไรครับ ก็แบ ขี้ บ อาย แบบที่คิดไว้ตอนนี้เลยว่าถ้าเกิดเราเปิดหน้าตัวเองเราจะเหนื่อยแน่นอน อ๋อ เราก็ทำเพจมา 5 ปีไม่เคยให้ใครเห็นหน้าเลย แล้วก็จ ครั น บผม มีหมูเด้งเราก็ไม่ได้เปิดหน้านะครับ ครับ คนที่เปิดหน้าเราก็คือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว แล้วถ่ายรูป อ๋อ เราไปลง ครับ แล้วหลัง ครับ จากนั้นก็เหมือนที่เราคิดไว้เลย เราก็เหนื่อยแน่นอน เหนื่อยจริงๆ ครับผม แนวได้เปิดหน้านะ ใช่ นะค ครั รับบ ก็เลยได้รู้จักกันมากขึ้น ใช่ครับ นะครับ แล้วก็เหนื่อยขึ้นด้วย เรื่อยๆตอนนี้เพจขาหมูแอนเดอร์แกงตั้งมากี่ปีแล้วครับพี่เบนซ์ อันนี้ก็6 ปีแล้วครับ 6 ปี 6-7 ปีแล้วครับ ผู้ติดตามเป็นไงครับ
ล้านห้า1 ล้าน 5 แสนครับ โอ้โหรออะไรครับตบมือให้หน่อยครับตบมือให้หน่อยครับ ปรบมือ โอ้โห ครับ นะครับ1 ล้าน 5 แสนคน ครับผม โอ้โหนะครับช่วงระยะเวลาประมาณ 6-7 ปีเนาะ ครับผม นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเชิญ ถามผมเลยเท่าไหร่ อ๋อกี่ปีอันนี้เดี๋ยวผมถามผอกัปตันครับกัปตันเท่าไหร่ครับตอนเนี้ยครับหลักแสนไหม อุ้ย10,000 คนเอง อ๋อ10,000 คน 10 เท่าของไอ้เบนซ์นั่น แต่ว่าผมเห็นผมติดตามโพสต์ของกัปตันตลอดเลยนะครับแต่ละโพสต์เนี่ยมียอดกดไลค์เนี่ยเป็นร้อยบางทีเป็นหลักพันก็มี ใช่ครับ นะ บางที ค ก็ รับ มีของแจกบ้าง า อะไรอย่างนี้ กัปตันวันนี้ มีไหมฮะ เมื่อวานนี้ผมยังเห็นอยู่ว่ากัปตันบอกว่าจะมีของมีโปสการ์ดแจกเท่าไหร่นะ มีอยู่ใครมาเซลฟี่เดี๋ยวเอาไปเลยครับ นี่ มาวิ่งมาเซลฟี่ข้างหน้านี้ก็แจกได้เลยไหม แจกได้เลย ใช่หมฮะ ล่างเดี๋ยวรอจบ โอ ที่ เควันนี้กัปตันมีมากี่อันครับ เพียบ 500 500นะครับโอ้โห 500บวกสำรองหน่อย อ๋อมีสำรองด้วยโอ้โหแล้วพี่เบนซ์มีไหม ผมแจกถุงกระเป๋าหมดไปแล้วครับ อ๋อ เช้าใครมาเช้าเจอกันให้ไปเลยหมดแล้ว อ๋อให้ไปแล้ว คือมาเช้าสุดแจกครับ พอมาเช้าสุดแจกเดินแจกเลย ตอนนี้หมดแล้ว หมดแล้ว โอเคครับอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวขอถามพี่โต๊ดครับพี่โต๊ดชื่อช่องของพี่โต๊ดว่าอะไรครับ โต๊ดมือรองพักการฮิปโปครับ โต๊ดมือรองพระการฮิปโปทำไมถึงตั้งชื่อโต๊ดมือรองพระการฮิปโปครับ ตอนแรก มีที่มา ใช้ ไหม ชื่อโต๊ด MKC 44ครับ แล้วก็ อันนี้เว็บพนันไหมเนี่ย ติ๊กต็อกให้ MKC อะไรวะมงย่อมาจากมงคลชัยนะ อ๋อมงคลชัยแล้วก็มีเลข 44 44คือ พศเกิดเราครับ อ๋อพศเกิด ใช่ นะครับ ตองสีนี่ก็คือเว็บพนันแหละ ก่อนหน้านี้มีแซลกันบ้างไหมเกี่ยวกับเว็บพนันเนี่ย ไม่ครับ ไม่มีเนาะโอเค แล้วเราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นชื่อ เป็นโต๊ดมือรองพักการฮิปโปครับ โต๊ดมือรองพระการฮิปโปแล้วทำไมคิดไหมว่าถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเรากัปตันบอกว่าเอ้ยโต๊ดเดี๋ยวไปเลี้ยงจุ้มเดี่ยวจุ้มเติ้ลสิเราจะต้องเปลี่ยนชื่อ อย่าง ชื่อเพจ ไปได้อยู่นะ ต้องเปลี่ยนชื่อไหม ก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็นอะไรครับ เป็นโต๊ดมือรองจุ้มเติ้ลจุ้มเดี่ยว โอ้โห ไม่ใช่โต๊ดมือรองพ่อเหรอ แม่มือรองพ่อนะครับนะครับก็ถ้าเกิดเป็นจุ้มเดี่ยวจุ้มเติ้ลเนี่ยนะก็จะเป็นพ่อของน้องโต๊ดนะที่เขาเลี้ยงอยู่นั่นเองนะครับอ๋อตกลงถ้าเกิดว่าโดนย้ายไปจริงจะเปลี่ยนชื่อจริงๆนะ ก็เป็นมือรองไงครับ อ๋อ มือ มือ ร ร อ อง ง จุ้มเติ้ลจุ้มเดี่ยว จุ้มเดี่ยวจุ้มเติ้ลจุ้มเดี่ยวเนาะนะครับ เดี๋ยวค่อยไปสอยพ่ออีกที อ๋อ เขาเนี่ยมีมูลแล้วเนี่ยจะก้าวก็จะเป็นเลื่อยขาเก้าอี้พ่อ อ๋อ แล้วขึ้นเป็นมือหนึ่งแทน อ่า วันนี้เลื่อยขายเบนซ์ไม่ได้ ยังเป็นมือรองอยู่ ครับผม ก็เลยต้องไปเลื่อยขาพ่อแทนจะได้ขึ้นเป็นมือหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเชิญท่านต่อไปครับ พี่นิก พี่นิกครับ นะครับ ชื่อช่องพี่นิกครับ ชื่อมือ3ฮิปโปโอ้โห ตัวมันใหญ่ครับ ทำไมถึงตั้งชื่อนี้ครับ ก็พอดีลูกครับ ลูกร้องเพลง ลูกร้องเพลง พามาเที่ยวสวนสัตว์ ลูกใคร ลูกผมครับ มีลูกก็เหรอ น้องชายครับน้องชาย อ๋อน้องชายครับ ร้อง โค เพลงร้องเพลง ครับผม แบบว่าฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่เงี้ยเราก็เฮ้ยเอาชื่อนี้ดีกว่าครับ อ๋อนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งแบบกัปตันเนี่ยไปอยู่ที่ปทุมเนี่ยแล้วเอานิกไปอยู่ปทุมด้วยเนี่ย นิกของหง นิกจะเปลี่ยนชื่อเพจไหม เอาเนี่ยโต๊ด ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าครับ เดี๋ยวคือแบบมาตั้งชื่อเนี่ยแบบว่าแบบมีฮิปโปแบบไม่คิดว่าจะมี นั่นแหละคนอยากไปคลอง 6คนนั้นน่ะจิ๊บคลอง 6 จิ๊บคลองหก จิ๊บกองหกมีเพลินคลองหกด้วยนะ ต่อคิวรอแล้วต่อคิวรอแล้วพอหอมปากหอมคอนะพี่นก ครับผม เนี่ยมาถามกัปตันเราดีกว่า ครับผม ผมไปทราบจากผมทราบมาว่าจากคุณจุมพลอินทรพานิช จุ่มรับจบ จุมรับจบนั่นเองนะฮะ ครับ เขาน่าจะรู้จัก คุณจุมรับจบเขาบอกว่าก่อนที่พอเนี่ยจะมาดำรงตำแหน่งนะครับผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับพอได้ตั้งชาเลนจ์ให้กับตัวเองนะฮะในการมาบริหารสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยตอนเนี้ยผมอยากทราบว่าธงของพอที่ตั้งไว้ตอนเนี้ยถึงไหนแล้วฮะ ก็หลายอย่างก่อนนะ หลายอย่างเลย จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้ คือมาที่นี่ครั้งแรกเลยคือมันมีเขาเรียกอะไรนะวะเขาเขียวมันโซมมากในเรื่องของกายภาพ ครับ เนาะอันดับแรกเลย2เลยในเรื่องของระบบธุรกิจซึ่งมันไม่ได้มาตรฐาน มาถึงก็มาตั้งธงก่อนเลยว่าเราจะต้องทำไงให้เขาเขียวมันกลับมาไอ้นี่ให้ได้อะ ครับ เนาะก็เลยต้องอย่างที่บอกก็ว่าต้องบอกว่าหนึ่งเลยคือ จะทำยังไงให้สวนเขาเขียวเนี่ยกลับไปเป็นสวนสัตว์ที่มันได้มาตรฐานระดับสากลให้ได้ ไม่ว่าจะเป็น
เรื่องการบริการสาธารณะหรืออะไรต่างๆนานาแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย ครับ เนาะกับเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์ จะทำไงให้มันดีให้ได้ อืม ก็เลยต้องตั้งธงไว้ ครับ แล้วก็มาชาเลนจ์กับผู้บริหารรองลงมาต่อไปว่าจะทำยังไง ครับ กับอีกด้านหนึ่งเลยก็คือเรื่องธุรกิจเนี่ยจะทำไงให้มันเกิดโมเดลธุรกิจใหม่ๆ ไม่ใช่รอก็เรียกนะรอการจำหน่ายบัตร อย่างเดียวรอ ครับ รายได้จากการจำหน่ายบัตรเพราะฉะนั้นเรา ครั ก็ บ ต้องมาคิดเรื่องอื่นๆขึ้นมาว่าจะทำยังไงให้เกิดมีรายได้นอกเหนือกว่าการจำหน่ายบัตรเพราะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยพวกคุณก็ลำบากกันแน่แล้วผมคิดดีผมก็คงเสียแล้วเนาะแล้วก็เราก็ต้องทำไงให้หน่วยงานเราเนี่ยมันใช้มีรายได้เสริมมาจากกิจกรรมอื่นๆไม่ใช่จากการขายบัตรอย่างเดียว ครับ ก็เลยต้องตั้งธงไว้อย่างนี้ อืม ถามว่าสำเร็จไหมก็ยังไม่100%เนาะบางอย่างก็สำเร็จไปแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วว่าวันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะทิป advertising ก็ให้เรามาแล้วว่าเราเป็นจุดหมายปลายทางเป็น destination ของ ครับ ของที่ควรเหมือนกับเป็นการรีวิวอ่ะคนมารีวิวเยอะอะไรต่างๆนานาเยอะเนี่ยแหละนี่คือให้มาละแต่ว่าในเรื่องของธุรกิจมันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเรายังต้องพึ่งพาเรื่องของรายได้จากการจำหน่ายบัตรอยู่ ครับ วันนี้เรามี IP มา3 IP แล้วเรายังไม่สามารถสร้างมูลค่าให้เป็นกอบเป็นกำได้มากกว่านั้น ครับ เดี๋ยวคงต้องหาคนที่มีความสามารถมาช่วยในการบริหาร IP ให้มันสร้างมูลค่าให้ได้แค่นั้น ครับ นะครับที่สอง ครับผม ธงที่นำมาครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่ผมว่าท่านกัปตันนะครับได้ทำสำเร็จแล้วก็คือเรื่องนโยบายของเรื่องของการเป็นครีเอเตอร์นะการนำเสนอนะครับผลักดันให้ ใช่ คิปเปอร์เนี่ยนะครับนำความน่ารักของสัตว์แต่ละตัวแต่ละชนิดที่เขาเลี้ยงเนี่ยเอานำออกไปสู่สาธารณชนนะครับ ใช่ โดยรูปแบบของการผ่านสื่อโซเชียลต่างๆนะครับผมว่าเป็นนโยบายนะของท่านกัปตันบิ๊กที่ดีมากๆเลยทีเดียว ใช่ นะ ครั แล้ บ วก็ทำให้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยนะครับติดตลาดเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าอยากมาสวนสัตว์เนี่ยก็คือต้องสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนาะ ใช่ นะครับ เห็นทำให้ทุกคนเนี่ยหรือว่า FC หรือว่าเขาได้รู้จักสวนสัตว์เปิดเขาเขียว แล้วก็ได้รู้จักสัตว์ในหลายชนิดนะครับ ใช่ครับคำถามต่อไปครับถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับหมูเด้งเนี่ยนะครับสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรครับให้กับสวนสัตว์บ้างครับ ถามทั้ง4ท่านเลย สามทั้งสี่ท่านเลยครับเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับหมูเด้งสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับเราบ้างนะครับ ก็ เชิญพี่เบนซ์ก่อนได้เลยครั ถ้า บ ย้อนกลับไปก่อนที่จะมีหมูเด้งนะครับ ครับ สวนสัตว์ก็จะค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับจากยุคที่ช่วงโควิดที่ผ่านมา แล้วก็พอมีหมูเด้งแล้วสวนสัตว์ก็เปลี่ยนไปเลยถ้าเราทำงานอยู่แล้วก็จะ ใช่ครับ รู้เลยว่าวันธรรมดาทำไมรถกอล์ฟเยอะจังทำไมนักท่องเที่ยวเยอะจัง ซึ่ง อ่า ปกติคือผมนอนได้เลยอ่ะนอน ครับ ข้างทางได้เลยอะ นอนได้เลย นอนตี ROV ตีล้อมตีป้อมหน่อยตีป้อม ตีป้อมครับตรงนั้น คือแบบว่าเมื่อก่อนคือแบบนักท่องเที่ยวแทบจะไม่มีเลยพอแบบหมดทัวร์หมดอะไร แต่ตอนนี้หมูเด้งก็แบบทำให้แบบวันธรรมดาก็มีนักท่องเที่ยวไหลมาเรื่อยๆครับก็คึกคืนครับไม่เหมือนเมื่อก่อนครับผมประาณ ผมยังจำบรรยากาศได้เลยนะว่าขนาดแบบฝนตกพรำๆนักท่องเที่ยวยืนกลางร่มมาต่อแถวกันแบบเป็น100 คนนะเพื่อจะดูน้องหมูเด้งนะ ใช่ครับ เพื่อมาดูน้องหมูเด้ง5 นาที แล้วก็กลับวนไปต่อแถวอีกเป็นชั่วโมงเพื่อมาดูน้องหมูเด้ง5 นาทีนะผมก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับแล้วก็โอ้โหช่วงนั้นเราก็ทำงานกันแบบโอ้โหขมักเขม้นกันมากเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาของน้องหมูเด้งนั่นเองนะครับต่อไปครับพี่โต๊ดครับพี่โต๊ดครับ เล่าลึกๆหน่อยว่าหมูเด้ง อ่า ทำอะไร ครับผม บ้างว่าผมเนี่ยเกือบถ้าไม่ได้หมูเด้งช่วย ผมจะเป็นยังไงต้องเล่าแบบนั้นนะถ้าหมูเด้งไปช่วยชีวิตผมเนี่ยผมไปแล้วครับต้องบอกอย่างนั้น เมื่อก่อน2 ปีที่แล้วก่อนมีหมูเด้งดื้อครับ ดื้อขนาดไหนครับที่บอกว่าดื้อเนี่ย คุณต้องเล่าประวัติหน่อย มาทำงานสายหยุดบ่อยครับลาป่วยบ่อย แล้วมีหมูเด้งก็เริ่มเปลี่ยนการทำงานใหม่ครับ มาเร็วขึ้นครับ มาเร็วขึ้น ใช่ครับ กว่าเก่านาที มาเร็ว 2 นาที มาเร็วเพราะอะไร ผู้จัดการส่วนตัวมาส่งครับ มีผู้จัดการส่วน เดี๋ยว ตัว นี้มี เหรอ ผู้จัดการส่วนตัว มีครับ อ่า มีครับ ผู้จัดการส่วนตัวตอนนี้อยู่ในงานไหม อยู่ครับอยู่ อยู่ตรงไหนครับ แจกของอยู่บูธนู้น ทำไมถึงไปแจกของอยู่ตรงนั้นเพราะอะไรครับ เขาเป็นเอา เอาอะไรครับ เป็นกลุ่มแฟนคลับมาแจกของ อ๋อ แจกพว ก็ ก คือ นักท่องเที่ยวครับ ก็คือเขาก็เป็นแฟนคลับของน้องหมูเด้งนี่แหละ ใช่ครับ อ๋อก็ละปิ๊งเขา พี่นกผมอยากถามคำถามนี้มากเลยอะจริงหรือไม่ครับ ที่น้องโต๊ดเนี่ย คุณได้แฟนคลับเป็นแฟน
จริงเลยไหมฮะ จริงครับ โอเค ครับผม เสน่ห์ ต่อไป แรงครับ เชิญพี่นิกครับพี่นิกครับ2 ปีที่ผ่านมาครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับครับผม ก็หลายอย่างครับหลายอย่าง จริงหรือไม่ครับพี่นิกโอเคครับไม่ครับ 2 ปีที่ผ่านมา ก็เหมือน ใช่ไ เหมือนที่เป็นตอบอะครับ ครับ ว่า ผม คนเที่ยวเยอะขึ้นอะไรด้วยครับ ครับ ก็มีไม่เงียบแล้วเราก็ไม่ได้มีอิทธิพลแค่สวนสัตว์เราส่วนเดียวนะ ใช่ หมายถึง ใช่ ทั่วประเทศเลย มันมีอิมแพกไป ใช่ครั ทั้ บ ง ใช่ครับ ไปทั้งสวนสัตว์ในประเทศไทย ใช่ ของเรา ครับ แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะ ใช่ครับทุกประเทศเลยเหมือนคนอยากมาเที่ยวสวนสัตว์มากขึ้น ครับผมใช่เหมือนว่าตอนปีนั้นกัปตันครับปีนั้นยอดค่าอันนี้ของเราจะทะลุเป้าเลยใช่ไหมครับท่านผอครับเดี๋ยวท่านผอลองอันนี้สักนิดหนึ่งครับ 319 ล้าน และเป้าของเราปีนั้นเท่าไหร่ครับพอจะจำคร่าวๆได้ไหมครับกัปตัน ประมาณ100 อ๋อเหรอ 90 190สุดยอดเลยถือว่าน้องหมูเด้งเนี่ยมีอิมแพกให้กับเรามากๆเลยนะครับ ใช่ครับ กัปตันเสริมหน่อยไหมครับ2 ปีที่ผ่านมามีอะไรที่สวนสัตว์เปลือกเขียวของเราเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ ก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวก็เป็นทีมงานทั้งหมดแหละที่ช่วยกันนะครับไม่ใช่คีเปอร์อย่างเดียวด้วย ครั นะ บ พว ผ ก ม ที่ดูแลความสะอาดพวกที่ดูแลห้องน้ำต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยในปีที่ผ่านมานะถือว่าช่วยกันมากจนเราสามารถมีงบประมาณเนี่ยมาแบ่งเบาภาระของผู้ที่ดูแลห้องน้ำผู้ที่ดูแลความสะอาดต่างๆนะจนเขาเรียกอะไรอ่ะกลับมาให้บริการได้เต็มรูปแบบ ก่อนหน้านั้นเราโดนด่าเละเลยเรื่องห้องน้ำ ครับ จ ผ น ม ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสำคัญก็ให้งบประมาณปรับปรุงห้องน้ำมาให้อะไรมาทำให้ ครับ ห้องน้ำเรามีเขาเรียกอะไรมีความสะอาดมากขึ้น มีใหม่มากขึ้น มีอะไรต่างๆนานามากขึ้น ใช่ครับ เนี่ยคือผลแห่งการที่เราร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน แล้วก็จนสุดท้ายก็ได้รับสิ่งต่างๆกลับมา ครับผมก็ได้เคยได้ยินคำชมของนักท่องเที่ยวนะครับว่าโอ้ยอย่างบางทีอย่างทางคณะอาจารย์หรือน้องๆนักเรียนเหมือนกันครับมาถึงหน้าป้ายสวนสัตว์เปลือกเขียวมาเจอห้องน้ำบอกโอ้ยนี่เป็นห้องน้ำสะอาดมากเลยห้องน้ำติดแอร์อะไรเงี้ย ครับ ก็ถือว่าเป็นแบบสร้างความประทับใจในสิ่งแรกที่เขาเห็นนะครับก็ถือว่าเป็นแบบแนวทางที่ดีมากเลยนะทิศทางที่ดีนะครับ ครับเราถามถึง2 ปีก่อนอันนี้แหละ ครับ อยากจะถามทั้ง4ท่านเลยครับ ว่ายังจำวันแรกได้ไหมของน้องหมูเด้งเนี่ยวันที่เกิดเนี่ยวันแรกเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ที่ไหนกันทำอะไรกันอยู่นะครับ ขอเชิญกัปตันก่อนได้เลยครับกัปตันครับ ตอนนั้นกัปตันทำอะไรอยู่ฮะตอนวันเกิดหมูเด้ง วันเกิดผมไม่อยู่สวนสัตว์ด้วยมั้งผมไปประชุมที่ไหนไม่รู้แหละ อืม ก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะไม่ได้นึกไม่ฝันว่าหมูเด้งจะมาทำให้เราโอ้โหเปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้มากแค่ไหน ครับ จากที่ปกติใช้ชีวิตแบบปกติเช้าก็มาทำงานอะไร ครับ ก็มาทำงาน พอมีหมูเด้งขึ้นมาปุ๊บชีวิตเปลี่ยนไป ชีวิตเปลี่ยนเลย กลางคืนนอนไม่ได้ด้วย ทำไมครับ ไม่รู้ว่าบางทีหมูเด้งหาย อ๋อ FC หาไม่เจอใน อ๋อ ในไลฟ์ ในไลฟ์ เฮ้ยอะไรวะต้องเดือดร้อนต้องลงมา ครับ อะไรอย่างเงี้ย อืม บางทีใช้ลูกน้องไม่ได้ลูกน้องมันอยู่ข้างนอก เราอยากนอนอยู่ในสวนสัตว์ก็มาดูให้หน่อยอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้เนาะชีวิตมันเปลี่ยนไป ครับ ตี 4 ตี 5คนมารอแล้วเฮ้ยห้องน้ำสะอาดจังวะคนจะเข้ายังไงแบบไหนนะไม่เชื่อถามแม่โต๊ดดูได้ ก่อนเขาดูห้องน้ำอยู่เขาไม่รู้ว่าเขาแชร์ไว้นานมากแล้วนะไม่รู้ว่าพูดไปเดี๋ยวไลฟ์สดด้วยไม่ได้เขาบอกว่าถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็สุดยอดที่สุดแล้วอันนี้พูดแบบสุภาพนะครับ แต่ต้องไปย้อนดูที่เขาโพสต์อ่ะคือเราดูในโซเชียลของลูกน้องหมดเลยว่าความรู้สึกของน้องเป็นยังไงว่าเฮ้ยคนเยอะขนาดนี้คุณคิดเห็นยังไงวะอะไรยังไงเราจะช่วยยังไงแบบไหนก็เลยโอเคแบบนั้น ครับ นะฮะจริง ๆ เปลี่ยนไปจริงๆตื่นเช้าขึ้น ไม่ใช่ตื่นเช้าขึ้นเราตื่นเช้าอยู่แล้วเพราะเขาเรียกอะไรคนตื่นเช้า ใช่ครับ จะบอกคนมีอายุตื่นเช้าไม่ได้ เราตื่นเช้า ต้องมาคอยดูกลางคืนก็ต้องมาเฮ้ยมันนอนหรือยังวะอะไรนะไปเข้าไปส่องในไลฟ์สตรีมมิ่งนะมันหายไปยังไงแบบไหนวะอะไรอย่างเงี้ อ๋ ย อ ไม่งั้นเดี๋ยว FC เขานอนไม่หลับ เราก็ต้องคอย คืนนั้นหาทั้งคืนเลยนะ ทั้งคืนเลยครับ หาทั้งคืนเลย ทั้งคืนเลย ไปนอนอยู่ไหนต้องโทษใครโทษเบนซ์นั่นแหละ โทษเบนซ์ ดันเปลี่ยนบ้าน ให้หมูเด้งไปนอนบ้านในโทนี่ซะ อ๋อครับ FC ตามไม่ได้ไง FC ตามไม่ได้ตื่นเต้นนะฮะเอาจริงเปลี่ยนไปเยอะครับ ครับ เปลี่ยน ผม เยอะ พี่เบนซ์ครับจำภาพแรกของน้องเกิดในวันนั้นได้ไหม
ก็เราก็มาทำงานปกติแล้ววันที่หมูเด้งเกิ ครั ด บ ก็8 โมงนะครับก็ 8 โมงเช้า เจอหมูเด้งแล้วนอนอยู่กับแม่แล้วก็หมูตุ๋นก็ยืนดูหมูเด้งอยู่หมูตุ๋นยังไม่ได้ย้ายออก ครับ ด้ ผ วย มเหมือนว่าวันนี้จะมีรูปมาให้ดูด้วย ใช่เดี๋ยวจะมีรูปแรกของหมูเด้งที่ อ่า ถูกถ่ายได้นะก็ อืม ก็น่าจะเป็นรูปแรกที่หมูเด้งถูกถ่ายภาพ เดี๋ยวให้พี่เอเปิดภาพน้องหมูเด้งภาพแรกให้หน่อยครับ ใช่ครับแล้วพอหลังจากนั้นฝนตกหนักมากๆ หนักแบบไม่เคยหนักมาก่อนหนักแบบมาก ครับ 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 หมูเด้งก็นอนตากฝนแบบแล้วผมก็นั่งเฝ้าหมูเด้งอยู่ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งครับ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ ก็เราก็ทำงานปกติครับ แต่หมายถึงว่าพอเสร็จปุ๊บเราก็สังเกตพฤติกรรมแบบเฝ้าจดบันทึกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ดูว่าเขากินนมปกติ อ๋อ แล้วก็เหตุการณ์ไม่ให้คาดคิดก็โจนาล้มไป นี่ ทั ครับ บ จะมีวันที่ 3 ก็นั่งเฝ้าอยู่เนี่ยครับแล้วเกิดโจนาเขาเกิดตกใจนะครับก็พลิกไปทับหมูเด้งแบนเลยแบนเดินไม่ได้เลย อ๋อเหรอ ใช่แบนแล้วก็แบบขี้แตกเลยเดินไม่ได้เลย แล้วเราก็แบบใจคอไม่ดีแล้วเราก็นั่งเฝ้าแบบว่าเฝ้าไปวัน 2 วันสุดท้ายก็กลับมาปกติแล้ว ครั ที บ นี้ดีดกว่าเดิมอีกครับผม แล้วเราได้แจ้งหมอแจ้งอะไรไม่ได้แจ้ง บอก ใช่ ครับ ไหม ทุกอย่างครับทุกอย่าง อ๋อ เราจะบอกสังเกตพฤติกรรมแล้วเรา ครับ ก็จะบอกสัตวแพทย์ตลอดครับผม เดี๋ยวพี่กลับไปที่ภาพแรกนิดหนึ่งครับ ภาพแรกนิดหนึ่งพี่เบนครับเหมือนว่าอันนี้คือพ่อโทนี่ใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้โจนา โจนาพ่อโทนี่อยู่ไหนโทนี่อยู่ ฝั่งนู้น อ๋อฝั่งนู้น อันนี้คือหมูตุ๋น หมูตุ๋น ใช่ครับ อ๋อ หมูตุ๋นยังไม่ได้ย้ายออกเลย ครับผม อันนี้ก็คือลกใช่ไหมเนี่ย ใช่ครับ เป็นลกของน้อง ใช่ครับโรงหมูเด้งครับ น้องลกหมูเด้งเลยทุกวันนี้ยังอยู่ไหมเนี่ยยังเก็บไว้ไหม จัดการไม่เรียบร้อยครับก็ เป็นเรื่องแบบโชคลางไง ภาพนี้8 โมง เรียบร้อยลาบ 14 8 โมง 14 ครับ คือเขาต้องเกิดก่อน8 โมงกี่วินาทีไม่รู้ครับ อ๋อ ก็คือเกิดก่อน8 โมงครับ ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเกิดตอนไหน แต่ว่าแม่เขาน่ะคือเฝ้าอยู่เพื่อจะไม่ให้หมูตุ๋นมากวน อ๋อ คือตอนนั้นน่ะคือเขาอยู่กับหมูตุ๋นด้วย ใช่ครับผม อ๋อ แล้ นะ ว ค วั รับ นนั้นก็เป็นวันที่หมูตุ๋นก็ถูกย้ายออกจากบ่อนี้ครับผม โอเคครับต่อไปครับเดี๋ยวถามพี่โต๊ดครับจำวันแรกที่น้องหมูเด้งเกิดได้ไหมครับ จำได้ครับ จำไม่ได้ครับผมลา วันก็ลาบ่อยด้วยไหม วันนั้น ช่วงนั้นลาบ่อยไงใช่ไหมจำไม่ได้ครับผมลาผมตื่นสายครับ วันนั้นมาสายครับ มาสายแล้วตอนนั้นเลี้ยงคาปิบาร่าอยู่ข้างนอกครับ ยังไม่มาเลี้ยงหมูเด้งสักเท่าไหร่ เป็นมือรอง อ๋อยังไม่ได้เป็นมือรองด้วย ใช่เลย ไม่เคยเลี้ยงฮิปโปแคะเลย ไม่เคยเลี้ยงฮิปโปแคะเลย พอหมูเด้งมาถึงได้มาเลี้ยงฮิปโปแคะ อ๋อ จังหวะ คนมาดูเยอะตอนหมูเด้งดังแล้ว พวกลุงเขา ครับ ตื่นคนครับ ก็ ครับ เลยมา ลุง ต้องใช้คำว่าลุง ใช่ว่าลุงครับ ตอนนี้ทุกวันนี้ลุงยังอยู่ไหม ยังอยู่ครับ อ๋อยังอยู่นะเป็นเจเนเรชันอีกเจเนเรชันหนึ่ง เมื่อก่อนนะพวกน้ำหมีเขาจะเลี้ยงฮิปโปแคะใช่ไหม ครับผม แต่พอมีหมูเด้งปุ๊บเขาเปลี่ยนไปเลี้ยงคาปิบาร่าเพราะ อื ว่าม คนเยอะอาจจะไม่ อ๋อ แต่ว่าขนาด ครับผมก็เอาเจเนเรชันใหม่ๆหนุ่มๆเนาะ ต้องบอกว่าลุงเขาไม่โซเชียล ครับ ลุงเขาไม่ใช้โซ เขิน เชียล เขินเขินเขินคนกันครับ เขินคน ใช่ครับ ครับผมพี่โต๊ดเขินไหม แรกๆเขินครับ ทุกวันนี้ ชินครับ ชินแล้ว ชิลแล้ว ทุกวันนี้วิ่งใส่เลย วิ่งใส่อย่างเดียวเลยนะครับต่อไปครับพี่นิกครับเชิญครับ วันแรกที่หมูเด้งเกิดเลยครับ ไม่อยู่ครับ ยังอยู่อีกฝ่ายหนึงอยู่ยังไม่ได้ย้ายมา อ๋อเมื่อก่อนนี้ตอนที่หมูเด้งเกิดเนี่ยพี่นิกยังไม่ได้อยู่ยังไม่ได้มาเป็นยังไม่ได้มา ยังไม่ได้เป็นครับ อ๋อยังไม่ได้เป็นกิปเปอร์ จริงหรือไม่ครับ 3-4 เดือนแล้วตอนย้ายมาตอนหมูเด้ง3-4 เดือน อ๋อ3-4 เดือนแล้วค่อยย้ายมา ช่วงดังๆนะ อ๋อช่วงดังๆทำไมถึงย้ายมาเพราะอะไรครับ ไม่ถึงย้ายมา เพราะอะไรครับต้องหันไปถามกัปตันป่ะ ไม่ตำแหน่งเขาเป็นตำแหน่งพนักงานบำรุงและเลี้ยงสัตว์ อ๋อครับผม แล้วเขาถูกจับไปอยู่ยาม อ๋อ เราเห็นความสามารถเขา ครับ อันนี้คนไม่รู้นะ ไอ้ที่ไอ้เบนซ์ไลฟ์ตอนเช้าๆหมูเด้งใหม่ๆนะไม่ใช่ไอ้เบนซ์นะไอ้นี่กับมาไลฟ์ แต่ก่อนเขาไม่มีเพจ ครับผม เขาเป็นยามเขาออกเช้า6 ครับ โม ผ ง ม เนี่ยเขาจะมาไลฟ์แล้วว่าเนี่ยยังไงก็ต้องมาดูว่าสัตว์ปลอดภัยไหมเขาจะขึ้นไลฟ์ไปให้ขามวยเดอะแก๊ง ครับ คนก็นึกว่าเปล่าเลยเบนซ์ตื่นเช้าจังเบนซ์ ไม่ใช่หรอก ขยันจังอุ้ยตอนนั้นชมไอ้เบนซ์กันเป็นแถวเลยเบนซ์ขยันเบนซ์อย่างงู้นเบนซ์อย่างนี้เปล่าเลยไอ้นิก ผมไลฟ์ตี 5ครับ อ่า ผมมาตรวจตี 5 ครึ่งผมไลฟ์แล้ว อันนี้ แล้วผมก็ไม่พูดไง นี่จริงนะ แล้วผมก็ไม่พูดไม่พูดอะไรเล เขาไล ย ฟ์อย่างเดียวไม่พูด แล้วคนเขาบอกโอ้โหพี่เบนซ์มาทำงานตั้งแต่ตี 5 ครึ่งเลยเหรอ มากเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเหมือน พี่เบนซ์กันหมด กัปตันครับเหมือนผู้อยู่เบื้องหลังเลยเนี่ย เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะ แล้วมีแบบได้ตัดต่อคลิปอะไรพวกนี้ด้วยไหมช่วยด้วยไหม
นานๆทีเองครับ อ๋อนานๆทีเมื่อก่อนนะแต่นี้มาทำเพจของตัวเอง เห็ แล้ น ว เห็นคลิปที่ผมเต้นไอ้คาบิบาร่าไหม ครับผม อันนั้นไอ้นิกตัด โอ้โหอ๋อนี่ฝีมือนะครับผมเดี๋ยวมีวันนั้นนะครับเราบอกว่ามีภาพความประทับใจนะครับมีภาพความประทับใจเดี๋ยวขอภาพความประทับใจของทั้ง3ท่านที่ส่งมาหน่อยนะครับเดี๋ยวให้อธิบายนะครับว่าทำไมถึงประทับใจนะครับโอเคครับอันนี้ภาพนี้ใครส่งมาครับภาพนี้ใครส่งมา ก็นั่นแหละครับที่อธิบายไปก็คือวันแรกภาพแรกที่ เป็นภาพแรก ใช่ครับ นะครับ ภาพแรกวันแรก คือเป็นรูปแรกที่ถ่ายหมูเด้งเลย ที่อยู่ในโทรศัพท์ของเราก็คือภาพนี้ ใช่ครับ ภาพแรกเลย อันนี้เป็นครั้งแรกไหม เป็นครั้งแรกที่หมูเด้งถูกถ่ายภาพ ก็คือรูปนี้เลยครับผม คือรูปนี้เลย ใช่ครับ โอ้โหยังแบบเปื้อนดินเปื้อนทรายเลยเนาะ ใช่ครับผม ก็เลยเป็นภาพความประทับใจ ทุกวันนี้ก็ยังเก็บอยู่ ใช่ครับผมเก็บคลิปแล้วก็ภาพหมูเด้งไว้ทั้งหมดเลยไม่เคยลบเลยครับผม ครับผม ก็คือเป็นแบบเป็นคลังแสงอะไรเยอะมาก ใช่ครับ เยอะมาก น่าจะเป็นหมื่นนะ ๆเกินครับ เกิน ก็ตอนที่เขาเกิดใหม่ๆอ่ะคือผมความตั้งใจผมรู้แล้วแหละว่า ผมจะทำให้เขาแบบดังใช่ไหมเพราะว่าเรา ครับ ทำเพจเรารู้อยู่แล้ว ครับ เราก็ถ่ายแบบเยอะมากๆ เยอะจนที่แบบว่าคนอาจจะงงว่ามันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแบบเยอะมากๆครับ ที่ปล่อยออกมาก็ยังไม่ได้ถึงครึ่งนะครับ ยังไม่ถึงครึ่ง ใช่ ยังมี มัน เก็บ เยอะ ไว้ เกินไปก็คือ เป็นครั้งเลย คือปล่อยไม่ทันนะครับ ปล่อยไม่ทัน ใช่ครับ ม ตอนนี้มันก็เป็นภาพประดิษฐ์ไปแล้วก็ไม่ได้เอามาเล่าใหม่ครับเดี๋ยว ครับผม เดี๋ยวคนจะสับสนถ้าเอาหมูเด้งตัวเล็กๆมา กลับมาเล่าอีกรอบ คนก็จะมาดูแล้วอ้าวทำไมตัวใหญ่อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เอากลับมาเล่าใหม่ครับผม ครับ เดี๋ยวเอาไว้เป็นสตอรี่ในฮิปโปวิลเลจ อ๋อ เป็น นะครับ เรื่องราว โครงการของกัปตัน ใช่ใช่ ใน เป็น อ เรื่ นา อง ค ราว ต ในนั้นน่ะว่า ครับผม ตั้งแต่วันที่ เดี๋ยวภาพต่อไป 10 กรกฎาคมมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยคืออะไรเนี่ยเป็นสตอรี่ ครับผมอันนี้ของใครส่งมาครับ ของผมครับ โต๊ะส่งมาทำไมถึงประทับใจภาพนี้ครับ ชอบ วิดีโอ ชอบ นี้ ความแสบครับ เพราะ ความ วันนั้ แส น บ ผมนั่งเฝ้ากินอาหารครับ แล้วไม่ได้ไลฟ์สด ครับ ไปนั่งแอบอยู่ใต้ต้นไม้ครับอยู่ดีๆเขาเดินมาแล้วก็มาสวบผมเลยครับตามคลิปเลย สวบ ใช่ อ๋อ ครับ นะถ้าเกิดว่าเป็นแฟนคลับรุ่นแรกๆเราจะรู้ว่าโดนสวบ ใช่ เป็น ครับ ยังไงอะเนาะ ตอนนี้ประมาณ4 เดือนนิดๆครับ ครับ กำลังซนเลย กำลัง ใช่ครับ กำลังสน อยู่ดีๆก็เดินมาสวบครับ เรานั่งอยู่อีกมุมหนึ่ง เหมือนว่าตอนนั้นที่เขาสวบเราเนี่ยคือไม่มีความเจ็บ ไม่เจ็บ ไม่มี ใช่ไหม ครับเพราะยังไม่มีฟันเท่าไหร่ครับ อ๋อยังไม่ฟัน มีแต่เหงือก แล้วตอนนี้เขาสวบเป็นไง ตอนนี้ไม่ให้สวบแล้วครับ ไม่ให้สวบแล้ว ใช่ครับ ไม่เล่าหน่อยเหรอตอนที่ลมลงแล้วโจน่าไล่อ่ะ แล้ววันนั้นที่โจน่าไล่อ่ะวันนั้นตุ่นมันร้องครับแล้วโจน่ามันตกใจแล้วหมูเด้งอ่ะไปนอนแอบอยู่มุม ครับ แล้วโจน่ากระวนกระวายในเสียงหมูตุ๋น ครับ แล้วก็เลยวิ่งหาจังหวะเดินกลับมาพอดีโจน่าวิ่งสวนไปตกใจ อ๋อต่างคนต่างตกใจ ใจตกไปอยู่ตะตุ่มครับ ผมกับไอ้เบนซ์น่ะอยู่ทำเนียบ ครับผม ไอ้เบนซ์บอกว่าพอไอ้โต๊ดโดนโจน่าไล่สวบ ว่าตกใจเสียงไอ้ตุ่นครับวันนั้นน่ะไอ้ตุ่นมันร้อง เห็นว่าวิ่งแบบโกยแนบเลยใช่ไหม ใช่ กิ่ง ครับ กิ่งไม้หักหมดเลยโอเคต่อไปครับ เดี๋ยวจะมีภาพต่อไปครับเสียงภาพต่อไปครับ โอ้โห รู้สึกว่านี่จะเป็นภาพโปรไฟล์ด้วยไหมภาพเนี้ย น่ารักจริงๆตรงนี้ แล้วทำไมต้องขึ้นไปยืนบนกระมังด้วยครับ ถ้ายืนข้างล่างมันก็จะต่ำฝ่าครับ อ๋อทำไมถึงประทับใจภาพนี้ครับ ก็เป็นพี่ FC คนหนึ่งใครผมจำไม่ได้นะว่าใครถ่ายให้นะ ใครถ่ายครับยกมือหน่อยครับ มีไหม ไม่รู้ผมจำไม่ได้จริงๆว่าใครถ่ายให้ คือผมบอกหมูเด้งว่าขอแท็กทีมหน่อยขอแท็กหน่อยอะไรเงี้ยแล้วผมก็ยื่นมือไปใช่ปะแต่ตอนแรกเขายังไม่ได้ทำท่านี้นะเขาก็ก้มหน้าก้มอะไรพอผมบอกแท็กทีมหน่อยแล้วเขาก็เอาหน้ามา อ๋อหน้ามาแปะเล ใช่ ย ครับใช่ แล้วคือ ใช่ จังหวะของคือ FC ถ่ายรูปให้พอดีเลย ใช่ครับแล้วเขาถ่ายมาแล้วเขาก็ส่งมาในเพจก็เลยชอบด้วยประมาณนี้ครับ ครับผม ก็เลยเป็นภาพประทับใจของเราในทุกๆวันนี้ ครับ อ๋อครับผมต่อไปคำถามข้อที่ 7 เลยครับ อยากจะทราบว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยอีก 5 ปี อยากจะเห็นหมูเด้งไปในทิศทางไหนฮะถามทั้ง4ท่านเลยกับตันก่อนเลยฮะ อีก 5 ปีข้างหน้า ใช่อีก 5 ปีข้างหน้า ตอนนี้อายุ 2 ขวบแล้ว 5 ปีข้างหน้าก็ต้อง 5 ปีผมก็เท่าไหร่ เจ็ด วะ59 แล้วนี่หว่า 59 5 ปีก็ 59 แล้วนี่หว่าเนี่ยอยากเห็นหมูเด้งทางไหนเหรอ ใช่ครับ ก็วันนี้เราต้องบอกว่าคือจากสิ่งที่เราทำมาเกือบ2 ปีเนี่ยวันนี้หมูเด้งได้ของขวัญชิ้น ผมคิดว่าเป็นชิ้นที่พิเศษที่สุดในชีวิตของหมูเด้งในวันนี้นะครับ สิ่งที่เราได้รับงบประมาณมาสร้างที่โปรวิลเลจเนี่ยหมูเด้งจะได้ของขวัญชิ้นเนี้ยที่น่ารักและที่คิดว่าไม่ใช่แค่หมูเด้งคนเดียวด้วยนะส่งต่อไปยังฮิปโปตัวอื่นด้วย ครับ ตรงเนี้ยในอนาคตเองเนี่ย
5 ปีหมูเด้งก็ 7 ขวบเนาะผมก็ยังมีเวลาที่จะหาเขาเรียกอะไรนะสายฝอ สายฝอ อ่าผมก็ยังมีเวลาที่จะหาสายฝอนะเพราะว่าไม่ได้ในเมืองไทยไม่ได้แล้วมันเป็นพี่น้องกันหมด อ๋อครับผมคือ ไปฝั่ง สายเลือดใกล้กันเหรอครับท่าน ใช่ กัปตัน ไปฝั่ง อ๋อ เขาเรียกนะไปฝั่งสิงคโปร์หรือไปฝั่งอะไรก็เครืออีก ครับ เพราะฉะนั้นสายฝอเขาต้องไปแถวทางเยอรมันไปทางนู้นอ่ะทางคือวันนี้ ถ้าดูจริงๆแล้วมันเครือเดียวกันทั้งหมดเลย ครับผม เพียงแต่ว่ามันห่างกันแล้วเมื่อมันห่างกันมันก็สามารถที่จะผสมพันธุ์กันได้แล้ว อ๋อ นั้นสิ่งต่างๆ ก็คือวันนี้ถึงภาวนาให้นรุนวิ่ง7 รอบ 10 รอบเนี่ย เพื่อที่จะได้ตัวผู้ เพื่อที่เอาตัวผู้ไปแลกตัวผู้มา อ๋อครับอ๋อมันเป็นนโยบายที่ท่านกัปตันวางไว้ในอนา ใช่ คต ใช่ ด้วย ใช่ผม อ่า ภาวนาเนี่ยผมไม่รู้จะต้องวิ่งด้วยหรือเปล่าผมก็บนตัวเองไว้เหมือนกันผมอยากได้ตัวผู้ อ๋อครับผมแล้วเราก็มาช่วยกันลุ้น ต้ กั อง นเนาะ ต้องบอกแฟนคลับให้เข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เราผสมลูกตุ๋นกับมะนาว มะนาวเนี่ย ครับ สิ่งที่ได้เกิดมาในอนาคตของคนเนี้ยมันจะต้องนำไปสู่การแลกเปลี่ยน อ๋อ ต้อง ครับ เปิด ผม ต้องเปิดให้ทุกคนรับทราบให้ทุกคนรับรู้ข้อมูลเลยว่าใช่มันต้องไปสู่การแลกเปลี่ยน เพื่อที่จะนำเขาเรียกอะไรต้นพันธุ์ใหม่เข้ามา ครับผม ใน 5 ปีเนี่ยต้องวางแผนจัดการประชากรฮิปโปแล้วถ้าเราได้ตัวผู้เราโชคดี เราแลกผู้กับผู้ได้ ครับ แต่ถ้าได้ตัวเมียมันเนี่ยมันอาจจะต้องคุยในระยะยาวหน่อยหรือว่าอาจจะต้องมีอะไรเยอะหน่อยเพราะว่าตัวผู้มันสามารถผู้หนึ่งมันเมีย1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้ ครับผ มัน ม จะเกิดเขาเรียกอะไรมันจะเกิดหลายแฟมิลี่ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นผมก็ภาวนาเหมือนกัน ผมว่าไม่รู้จะต้องวิ่งกับนรุนหรือเปล่าเพราะว่าผมก็บนกับตัวเองไว้เหมือนกันว่า ผมก็อยากได้ตัวผู้ กัปตันผมแนะนำถ้าเกิดวิ่งเอาไปวิ่งด้วยครับตรงเนี้ย ไอ้พวกนี้มันรอไลฟ์อย่างเดียว เอาละครับรอไลฟ์ ขับรถรักษาสัตว์รอมันบอกว่ามันถือเตียงรอแล้วมันบอกหมดแล้วเนี่ยพร้อมเลย ครับผม ชงกองเชียร์พร้อมหวังไว้อย่างนั้นว่าถ้าตัวผู้เนี่ยเราจะเขาเรียกอะไรอ่ะตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นการไปแลกเปลี่ยนกับสวนสัตว์ต่างประเทศ เพื่อเอามาสร้างแฟมิลี่ใหม่หนึ่งเลยคือหมูเด้ง ครับ สองเลยคือถ้าตุ๋นเขาเพาะขยายพันธุ์มาอีก ได้ลูกตัวที่2หรือแม้กระทั่งโทนี่กับกัญญาได้มาอีกเป็น ครับ ตัวเมียหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะได้หลายแฟมิลี่ขึ้นมาในอนาคต แต่อัน คือวงของฮิปโปแคทมันจะกว้างขึ้นมาก ครับผม ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางทรัพยากรของฮิปโปนะครับอันเนี้ยหวังไว้อย่างนั้นใน5 ปีข้างหน้า ครับผมเชิญพี่เบนครับ อีก 5 ปีข้างหน้าแหละครับ ก็ตอนนี้หมูเด้ง2 ปีนะ อีก 5 ปีก็ 7 ปี 7 ปีเป็นวัยที่ฮิปโปแคะเหมาะสมที่จะขยายพันธุ์แล้ว อืม นะครับก็ ครับผม คงอยากจะเห็นเขาเป็นแม่นะครับ เป็นแม่ที่เหมือนแม่เขาครับ ที่คือไม่ได้เกี่ยวกาดใส่เรา คือสมมุติถ้าเขามีลูกใช่ไหม ครับผม แล้วอยากให้หมูเด้งอะเป็นเหมือนโจนานะครับ แล้วก็อยู่กับ อยู่แบบว่า ไม่เกี่ยวกาดไม่ขี้โมโหเหมือนตอนนี้นะ เพราะว่าถ้าเขามีลูกเราจะต้องไปเล่นกับลูกเขาแทนใช่ไหมครับก็อยู่แบบเป็นครอบครัวแล้วก็มีบ้านที่แบบน่ารักไว้ให้นักท่องเที่ยวมา จะ ดู มีแบบ อ่า อะไรนะ พูลวิลล่า บ่อน้ำใสๆ อะไร พูลวิ เงี้ ล ยครับ ล่า ฟิล ก็ ฟิลพ่อ ใช่ ครับ ว่าย ผม น้ำแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ นักท่องเที่ยวก็มาดูอะ ครั ไร บ อย่างเงี้ยครับผม ต่อไปครับพี่โต๊ดครับอีก5 ปีข้างหน้าครับ จะยังได้เลี้ยงไหมที่คลอง 6ป่ะ อยากเห็นหมูเด้งพาลูกวิ่งในฮิปโปวิลเลจครับ แล้วว่ายน้ำในฮิปโปวิลเลจ ครับผมก็เป็นภาพที่เราใฝ่ฝันกันไว้อะเนาะ ครับ แต่ยังไงจะต้องเป็นจริงแน่ๆนะครับ ใช่ครับ ก็ตามนโยบายนะที่ท่านกัปตันนะครับได้วางธงไว้แล้วนะว่ายังในอนาคตข้างหน้ายังไงเราต้องมีอยู่แล้วครับผม ครับ เดี๋ยวเชิญท่านต่อไปครับพี่นิกครับ คุณสุธานี่ ครับ คำตอบโดนไปหมดแล้วนะ ก็เหมือนกันแหละครับ ก็อยากเห็นให้เขาเป็นแม่เหมือนกัน ครับผม เป็นแม่เหมือนกัน แล้วก็อย่างเหมือนคำตอบ2 คนนี้รวมกันเลย แล้วก็ ครับ อยู่ในฮิปโปวิลเลจที่แบบ อืม มีอาน้ำสวยๆมีสถานที่แบบกว้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ในฮิปโปวิลเลจเนี่ยยังมีชื่อเราเป็นคนเลี้ยงอยู่ตรงนี้ ใช่ ไหม ครับ นี่เขาเขียวครับครับครับ เขายังมีกัปตันฟันธงยังมีไหมครับ เนี่ย เรื่องอนาคต คือสวนสัตว์แห่งใหม่คลอง6เนี่ย ครับ วางโปรเจกต์ไว้ว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือสัตว์จะต้องเป็นสตาร์มาจากที่อื่น ครับผม คือหมายความว่าคือต้องสร้างฐานแฟนคลับมาจากที่อื่นๆก่อนนะครับ ผมยกตัวอย่างแต่โชคดีนะฮิปโปแคะไม่ได้มีที่สวนสัตว์แห่งใหม่ อ่ามี มีแต่ฮิปโปใหญ่ เพราะฉะนั้นโอ้ยเห็นไหมถอนหายใจกันเป็นแถวเลย แต่มีฮิปโปใหญ่ โต๊ดเซียนเลยเลี้ยงฮิปโปใหญ่เนี่ยเซียนเลยครับ ออโตเซียนเหรอไม่ผมวางว่าผมอาจจะเอาแผนไว้อะคุยว่าอาจจะหาตัวผู้ที่เป็นพ่อพันธุ์ใหม่เหมือนกัน ครับ
แล้วก็เอาเจ๊ขาหมูไปอะไรอย่างเงี้ย อืม เพื่อไปสร้างฐานแฟนคลับ คนกรุงเทพจะได้มาหาเจ๊ขาหมูมาอาบน้ำเจ๊ขาหมูใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้วางแผนไว้อย่างนั้นในเรื่องของการบริหารประชากรสัตว์ของสวนสัตว์แห่งใหม่นะครับ ครับผม สัตว์ต้องเป็นสตาร์อย่างเงี้ยเอาเจ้าท็อปไปท็อปแรดขาว ครับ ไป เราซื้อตัวเมียมาใหม่ไปสร้างปึ๊บเนี่ยคือสวนสัตว์แห่งใหม่เพราะว่าสวนสัตว์แห่งใหม่เป็นสถานที่ที่แทนของที่เดิม แล้วนั่นจะเป็นสวนสัตว์แห่งอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นสัตว์ต้องมีฐานแฟนคลับไปก่อนแล้วก่อนที่ไม่ใช่ให้คนอื่นไปปั้นแล้วคือใครอยู่นั่นก็สามารถหยิบกลุ่มแฟนคลับแล้วต่อได้เลย ครับ ก็1 ใน 3นี่น่าจะมีนิก ยังไงต้องเลี้ยงขาหมูอ่ะ โต๊ดนี่ขาหมูเรียกมาทีเดียวมาเลย ทำไมทำหน้าเอื่อยๆอย่างนั้นหน้าซีดๆหน้าเจือนๆนะโต๊ดเอาไม่ถูกกับขาหมู เอ้ยอะไรทำไมโยนกันไปโยนกันมาเนี่ยฮะ ครับผมก็เดี๋ยวเข้าช่วงท้ายนะของการสัมภาษณ์นะครับรอบแรกวันนี้ อยากจะเปิดโอกาสให้ทาง FC ครับได้ถามคำถามเกี่ยวกับทั้ง 4 ท่านนะครับ ท่านใดมีคำถามอยากจะถามไหมครับเดี๋ยวเชิญถามได้เลยนะครับ ถามได้เลยนะฮะ อยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเกี่ยวกับเรื่องในอนาคตอะไรสามารถสอบถามได้ครับ มีท่านใดจะถามไหมครับเดี๋ยวพี่เอถ้ามีไมค์ขอไมค์ให้ ขอไมค์ให้ FC นะฮะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ถามท่านผอ.อะค่ะ ที่บอกว่าถ้าตุ่นได้ลูกผู้ชายอะค่ะ จะวิ่ง อันนี้คือวิ่งรอบสวนสัตว์ ใช่ไหมคะ แล้วก็กี่รอบคะ เอาเลยครับท่าน ผม ผ บ อ นไว้เองนะ ผมวิ่งทุกวันอยู่แล้วครับ ตอนเย็นๆผมจะออกมาอันนี้อยู่แล้ว ก็รอบเดียวก็พอแล้วหายใจไม่ทันแล้วครับ รอบสวนสัตว์ใช่ไหมคะ ใช่ฮะ โอเค แค่นี้ก็หายใจไม่ทันแล้วครับ รอบเดียวเนี่ยอย่า ซ้อม อย่าลืมตามมาเชียร์นะครับ ซ้อมอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ครับ ครับผมขอบคุณครับมีท่านใดถามอีกไหมครับเชิญได้เลยครับเดี๋ยว FC มาวิ่งด้วยกันไหมมาวิ่งด้วยกันไหมครับ ครับผมมีไหมครับท่านใดจะสอบถามนะครับ หรือว่าพูดคุยมีไหมครับ ถามไหมครับ ครับผม มีไหมครับท่านใดเอ่ย ถ้าไม่มีครับเดี๋ยวเราไปที่ข้อสุดท้ายของเราเลยนะค ครั รับบ เดี๋ยววันนี้จะให้ทั้ง 4 ท่านนะครับ ครับผม นะครับอวยพรวันเกิดนะครับให้กับน้องหมูเด้ง หมูเด้ กัน ง สักนิดนึงนะครับอวยพรวันเกิดให้น้องหมูเด้งก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวขอเชิญที่ทางกัปตันก่อนได้เลยครับอวยพรวันเกิดให้กับน้องหมูเด้งในวันนี้ครับ ครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็หมูเด้งยังคงเป็นขวัญใจของคนทุกเพศทุกวัยทุกสถานะและคนทั้งโลกนะครับ ก็ขอให้น้องหมูเด้งเนี่ยเขาเรียกอะไรนะมีความน่ารักมีความสดใสแบบเนี้ยนะครับมีความที่เป็นตัวของตัวเองเป็นตัวของตัวเองเป็นตัวตนของตัวเองอย่างเงี้ย ให้แบบน่ารักอย่างเงี้ยตลอดไปด้วยนะครับก็อยากให้เป็นที่ชื่นชอบของคนทุกคนน่ะ ครับ แม้กระทั่งจะอายุ2 ขวบหรือแม้กระทั่งเขาจะโตขึ้นไปยันเป็นคุณแม่แบบโจนาอย่างเงี้ยขอให้มีคนชื่นชมเขา ครับ มีคนรักเขาตลอดไปด้วย ครับ อย่างเงี้ยครับผม ครับ ต่อไปครับเชิญพี่เบนซ์ครับ ก็ตอนนี้หมูเด้งก็แทบจะมีอะไรมากกว่าผมแล้วเขาก็ ก็ขอให้เขาแข็งแรงครับ ครั สุ บ ขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนตลอดไปแล้วกันครับ ผมเชื่อว่าน้องหมูเด้งเนี่ยจะต้องเป็นที่รักของทุกๆ คนไปอีกยาวนานเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความน่ารักนะครับ แล้วก็นิสัยของเขานั่นแหละ ใช่ครับ เนาะนะครับ แล้วก็นำเสนอนะครับในเขาเรียกอะไรนะคอนเทนต์นะที่ดีๆนะของทางพี่เบนซ์นะครับพี่โต๊ดแล้วก็พี่นิกนั่นเองนะต่อไปครับเชิญทางพี่โต๊ดครับ ก็สุขสันต์วันเกิด2 ขวบครับ แล้วขอให้หมูเด้งกินเยอะๆอ้วนน้อยๆครับ ครับผมเชิญครับท่านสุดท้ายครับ ครับก็ขอให้หมูเด้งอยู่สร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้พี่ๆไปอีกนานๆเลยครับ ครับผมนะครับสร้างรอยยิ้ม แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนตลอดไป ครับผมครับผมขอเสียงตบมือนะครับให้กับทั้ง 4 ท่านด้วยครับนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับกัปตันนะครับท่านผอ.นะครับท่านณรงค์วิทย์ชดช้อยนะครับแล้วก็น้องเบนซ์นะครับน้องโต๊ดนะครับแล้วก็น้องนิกนะครับทั้ง 4 ท่านนะครับที่มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับ ครับ พัฒนาการนะครับของน้องหมูเด้งนะครับเดี๋ยวชุดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเชิญนะครับอีก 4 ท่านขึ้นมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวกัปตัน เคเตอร์ เดี๋ยวกัปตันอยู่ด้วยนะครับผม ครับผมนะเดี๋ยวขอเชิญครับขอบคุณทั้ง ขอบคุณ ท่านครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะครับท่านครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะเชิญนะครับครีเอเตอร์นะครับที่อยู่โซนสีชมพูนะครับอีก 4 ท่านนะครับขึ้นมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับโซนสีชมพูนะครับไม่ว่าจะเป็นนรุนซูคิปเปอร์นะครับพี่เพลินซูคิปเปอร์นะฟูนะฮะแล้วก็พี่จิ๊บนะจิ๊บ2และผองเพื่อนนะครับ เดี๋ยวขอเชิญเอาอายุน้อยๆก่อนเอาพี่จิ๊บมาก่อนพี่จิ๊บมานั่งข้างๆท่านผู้อำนวยการพี่จิ๊บมาตรงนี้ไม่ได้เลย มาครับมาใกล้ๆครับรถจิ๊บมาใกล้ๆหน่อย พี่จิ๊บนี่มานี่มาใกล้ๆมือนี่ พอบอกตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยมารถจิ๊บตรงนี้เลย ใกล้ๆหน่อย แต่คนสุดท้ายนี่ตอบเยอะหน่อยนะเพราะคำตอบเขาจะไปหมดแล้วครับผม โซนนี้เขาจะอย่างนี้หน่อยนะพี่นก ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้แนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำช่องของตัวเองสักนิดนึงนะครับ เริ่มเลยครับที่คนใดคนหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ สวัสดีครับผมเพลินซูคิปเปอร์นะจ๊ะนะครับถ้าไม่มีนะจ๊ะตีปลอมนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย สวัสดีครับผมลุงฟูซูคิปเปอร์นะครับผม ลุงฟูนี่ปัจจุบันนี้เลี้ยงตัวอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ก็เลี้ยงแพนด้าแดงครับ แพนด้าแดง ครับผม แพนด้าแดงแบบชื่อ ฮาชิและฮานะ ฮาชิฮานะ ครับผม ตอนทุกวันนี้เป็นไงครับ FC ก็เยอะครับ เยอะครับ ครับผม ครับผมเดี๋ยวเชิญท่านต่อไปเลยครับ สวัสดีครับผมนัรุนซูคิปเปอร์นัรุนซูคิปเปอร์ครับ โอ้ยแฟนคลับเยอะด้วย แฟนคลับเยอะเห็นไหม โอ้โหเนี่ยขึ้นมาตั้งยังไม่มีเสียงกรีดกราร์ดเลยขนาดนี้เลยเนี่ยนะ สวัสดีครับผมจิ๊บ2และผองเพื่อนครับจาก ครับ นกเพนกวินครับ จิ๊บ2แล้วของเพื่อนนี่ปัจจุบันนี้เลี้ยง เป็นนกเพนกวินครับนกเพนกวินเป็นหลักครับแล้วก็ ดูเพื่อนเขารอขยี้ดูเพื่อนเขารอขยี้อยู่ นกเพนกวินจริงหรือเปล่าที่จิ๊บสามารถจำนกเพนกวิน60-70 ตัวได้จำชื่อได้หมด จำได้ครับผมจำได้หมดทุกตัวครับเพราะว่าถ้าเกิดผมจำไม่ได้เดี๋ยวท่านกัปตันเขาบอกให้ไปโหนรถขยะแทนฮะก็เลยต้องจำไม่ได้นะจำได้ทุกตัวครับ จำได้ทุกตัว ได้ เด่ คน รับ กี่ตัว เด่นมีกี่ตัว ตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้วฮะ ตอนนี้เหลือตัวเอาไปไหนตัวอ่ะตายแล้วเหรอ ไปแล้วครับ จะได้ตั้งกรรมการสอบ มันก็มีทริคเล็กๆน้อยๆครับในการจำน้องเพนกวินนะฮะ ครับผม ที่ผมจำได้หมดเนี่ยไม่ใช่อะไรแล้วเพราะว่าง่ายๆเลยผมเก่งแค่นั้น เฮ้ยโอ้ยไม่อวยตัวเองซะแล้วแหมสุดยอดเลย อยู่ในไลฟ์เขาก็แบบนี้นะพี่นก ไม่น่านั่งใกล้เลยนะครับเดี๋ยวคำถามแรกเลยนะครับ ก่อนที่ความโด่งดังนะครับของน้องหมูเด้งนะครับจะเกิดมาเนี่ยนะครับชีวิตการเป็นซูคิปเปอร์เนี่ยนะครับ ครับ เป็นอย่างไรครับก่อนและหลังนะครับก่อนและหลังครับอาจจะเชิญท่านแรกเลยครับก่อนและหลัง ก่อนที่น้องหมูเด้งจะเกิดเนี่ยนรุนเป็นยังไงครับการเป็นซูคิปเปอร์ ก็จะปกตินะครับเป็นเราก็จะปฏิบัติงานแต่ธรรมดาเลยก็งานรูทีนจบด้วยการแล้วก็ที่เหลือก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวธรรมดา อ๋อ ไม่หวือหวาอะไรมากมาย ก็จะจบที่ตอนเที่ยงพักเที่ยงเลย พัก กินข้าว เที่ยง แล้วก็ ช่วงบ่ายก็จะมีแบบส่งเสริมคุณภาพชีวิตสัตว์บ้าง ใช่ครับ เล็กๆน้อย บางเล็กๆน้อยๆครับ ครับผม ไม่ถึงขนาดต้องเหมือนทุกวันเนี้ย อ่า หลังจากหมูเด้ง ดังมา ๆครับผม กับตันดีใจพวกผมหนักใจครับ ผมหนักใจเลย จริง เพราะ เห ว่า นื่อยมาก เหนื่อยมาก เหนื่อยมากครับ ครับ เหนื่ ผ อย ม มาก ไหนจะแบบมาดูหมูเด้งแล้วบางที ครั ขึ้ บ นไปตอนนั้นหมูมะนาวตุ๋นยังไม่ได้อยู่ที่นู่น ครับ ครับ ก็เป็นหมูกรอบ หมูกรอบ คำถามของผมจะถูกถามที่ประเภทว่าทำไมยังมีฮิปโปหลงอยู่ตรงนี้แค่ตัวเดียว เป็นฮิปโปตัวเมียเป็นอินโทรเวิร์ดนะครับ เป็น แล้ว เด พอ เวิร์ดด้วยชอบอยู่ตัวเดียว ตัวเดียวเลยอินโทรเวิร์ดเลยแบบเป็นเจ้าหญิงอยู่ตีลังกาอยู่ในสระน้ำแค่เพีย ครั ง บ ตัวเดียว อืม มันก็เลยทำให้ผมเกิดว่าเอาละวะโซนเขียวเขาโด่งดังด้วยหมูเด้งอะ ครับ ของผมเนี่ยมันไม่ดังแต่เวลาใครขึ้นมาก็บอกโอ้ยมันเหมือนเมืองล้างมากเลยโซนชมพู ครับผม ผมก็เลยแบบพยายามที่จะทำให้หมูกรอบโด่งดัง ครับ ครับ ตอนนั้นผมก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเริ่มทำงานหนักขึ้นเรื่อย อ๋อนึกว่าน้ำหนักตัวแบบอ้วนขึ้นอะไรเงี้ย ๆอันนั้นหนักตั้งแต่เริ่มแล้ว ใช่ ตอนนั้นก็พอเริ่มเกาะกระแสหมูเด้งไปด้วยเอาหมูกรอบเกาะกระแส ครับผม เป็นสาวอินโทรเวิร์ดวันดีคืนดีก็ได้สรุปว่าแบบหมูกรอบของเราอ่ะกำลังดัง ครับ ย้ายซะงั้นอะ
ย้าย ย้าย หันกัน ได้นะ ไม่ได้ย้ายผมย้ายหมูกรอบกัปตันทำผมเศร้ามากนะครับ ตอนนั้นแบบ มีความรู้สึกว่าฮิปโปอ่ะที่เราเคยเลี้ยงอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ ครับ มันสบายใจอยู่แล้วไง ครับ เอาไว้ตุนขึ้นไปอีก ครับ หมูมันเอาตามไปอีกตอนนี้2 ตัวหนักก็เดิมมาดิปัญหาเกิด เดี๋ยวถามเลยแล้วกัน แล้วตอนนี้กับไอ้นาวกับไอ้หมูกรอบเนี่ยรักใคร โอ้ยรักมะนาวครับ แล้วเมื่อกี้นี่พูดว่ารักใคร ทีแรกรักกรอบก่อน รักกรอบตอนนี้มา รักมะนาวแล้วครับ มะนาว ได้ไหม กรอบแบบ เป็นเนี่ย พอไปมีครอบครัวอะไรเงี้ยไม่เคยที่จะส่งข่าวมาหาผมเลยนะครับ ครับ เขาถามอยู่ก็ถามไปเบนซ์ อ๋อถามว่าไงค ธ รับ นารุณไม่เคยเลี้ยงลูกฮิปโปอ่ะเขาจะมาถามทำไมเล่า อ๋อ นรุนถ้าเกิดผมถาม เบ นิด น แต่ผมก็ปั้นเขามากับมือนะ นี่ปั้นใครปั้นฮิปโปหรือปั้นเบนซ์ เบนซ์เขาปั้นเด้ง แต่ผมก็ก่อกระแสเบนซ์ไอ้เบนซ์มาปั้นในกรอบต่ออีกทีหนึ่งเชิญครับ ครับผมจะเชิญ พี่เบิร์นครับ ก่อนและหลังก่อนและหลัง ก็ อืม ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ ก็มันก็ทำงานแบบเรื่อยๆเนาะ ครับ ไม่อย ผม อย่างว่าโซนชมพูอะมันไม่ค่อยมีคนหลงไปเท่าไหร่นะห ครั ลั บ งๆนี่ก็หลงไปเยอะครับ ใช้คำว่าหลงไปใช้แค่คำว่าหลงไปนะ หลงไป หลงขึ้นไปอืม ก็ จะใช้คำว่าลูกเมียน้อยใช่ป่ะ ไม่จะพูดนะยังไม่ได้พูด ก็อะไรนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นครับก็คนเนี่ยจะรู้จักโซนชมพูเนี่ยน้อยมากแต่ไม่ค่อยได้หลงไปเท่าไหร่ไม่ได้ค่อยได้ไปเท่าไหร่หลังจากที่ผมยังจำได้เลยนะ ตอนนั้นน่ะเป็นวันหยุดผมเช้ามาน่าจะวันเสาร์ครับผมกำลังจะออกไปข้างนอกแล้วแบบแปลกใจมากเลยว่าทำไมเช้านั้นน่ะมีรถมาจอดแถวแบบหน้าสวนนี่เยอะมากเลยนะผมยังถามทางยามรักษาการเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าแบบรถเขาติดเยอะมากเลยอะพอมาอีกวันหนึ่งก็เพิ่งจะมารู้ว่าเขามาติดตามหมูเด้งกันเขามาคอยดูกันบางทีก็มาตื่นมาตี 3ตี 4เนี่ยรถแน่นแล้วอะรถนั่นเพื่อจะมารอเพื่อสวนเปิดเนี่ยเพื่อจะเข้ามา ครับ แล้วพอเขามาดูตรงโซนเขียวเสร็จเนี่ยแล้วเขาก็จะค่อยทยอยไปทางนู้นไปโซนชมพูก็ทำให้โซนชมพูของเราเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้าไป แล้วก็มีบุคคลที่ยังไม่เคยรู้ว่าโซนนั้นมีสัตว์อะไรบ้าง ก็ทำให้เขารู้ว่าตรงนี้นะมีจิงโจ้นะมีโคอาล่านะมีอะไรที่ทำให้พากับกันไปทำก็เหนื่อยขึ้นนะ เหนื่อยขึ้นเหมือนกันหมดเลย ก็เหนื่อยขึ้นครับ ตั้งแต่เจ้าเบนซ์มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนี้ กัปตันครับ นี่เอามาเชือดผมหมดเลย เหนื่อยขึ้นแต่ก็ภูมิใจนะครับว่า ภูมิใจ ทำให้สัตว์ของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับและรู้จักเพิ่มขึ้นนะครับ หลังตอนแรกก็8:30ทำงานครับตอนนี้ก็ประมาณ7:45ก็เริ่มงานแล้ว เริ่มแล้ว ใช่ต้องเริ่มแล้วเพื่อจะ เอากี่ขั้น แล้วแต่ผอเลยครับผมไม่ว่าแล้วครับได้หมดนะครับได้หมดนะแต่อย่าตัดเลยกันนะแต่อย่าตัดแล้วกันนะนั่นแหละครับก็ดีขึ้นครับทำให้โซนชมพูเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้น แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะขึ้น ใช่ครับ ไหมก็เป็นความภูมิใจครับ แล้วก็ได้โปรโมทสัตว์เราไปในตัวด้วยนะว่าสัตว์เรายังมีดีอยู่อีกหลายๆจุดได้หลายๆตัวนะครับก็ฝากด้วยนะครับโซนชมพูครับ ผม จุดออสเตรเลียโซนครับ กัปตันครับเหมือนว่าตอนนี้เราก็จะมีเส้นทางรถของเรานี่จะขึ้นไปถึงโซนสีชมพู ใช่ ด้วยเนาะ ใช่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับกัปตันครับ ใช่ครับตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการทดลอง ที่ให้ อยู่ รถแทมที่วิ่งอยู่เนี่ย ครับ ถแทมเนี่ยทดลองไปโซนชมพูด้วยอะไรด้วย เพื่อเปิดโอกาสให้คนเข้าถึง ครับ โซนนั้นบ้างเพราะเดี๋ยวจะมีว่าที่ดาราดังนั่งอยู่ใกล้ๆผมแล้วเนี่ยโซนชมพูเขาจะเป็นว่าที่ดาราแล้ว แต่ไม่รู้จะได้เป็นหรือเปล่าถ้าวิ่ง7 รอบ 10 รอบเหมือนโต๊ดบอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะว่าที่ดาราดังหัวกระไดไม่แห้งแน่นอนก็เลยต้องพยายามจะขยายโซนออกไปให้คนเข้าถึงง่ายๆด้วย ครับผมต่อไปพี่ฟูครับครับผมก่อนและหลัง ก่อนครับ ก่อนและหลังที่น้องหมูเด้ง ก่อนหมูเด้งดังก็ทำงานเป็นซูเปอร์ปกติเลย พอหลังจากหมูเด้งก็เพิ่มขึ้นครับ เพิ่มขึ้น ใช่ น้ำหนักเพิ่มขึ้น การงานเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้รู้จักกับพวก FC เด้ง อ๋อครับผมก็มีฐานแฟนคลับที่ ใช่ เป็นของน้องหมูเด้งแล้วก็ ครับผม เราเผยแพร่ความน่ารักของน้อง ใช่ครั ฮา บ ชิฮานะ ใช่ ไป ใช่ ก็มีแฟนคลับเข้ามาติดตามเราด้วย ใช่ครับผม ครับผมโอเคครับต่อไปครับพี่จิ๊บครับ
จิพูดเยอะหน่อย อยู่ใกล้ อ่าก็ผมโซนเพนกวินครับก็บ้านใกล้เรือนเคียงกับน้องหมูเด้งก็อย่างที่ทุกคนทราบก็โซนก็จะติดกันนะครับแต่ปกติแล้วก่อนที่น้องหมูเด้งจะดังน่ะตรงโซนเพนกวินคนก็เยอะอยู่แล้วครับนะปกติก็เยอะอยู่แล้วครับเรื่องธรรมดาครับ ธรรมดา ใช่ครับเรื่องธรรมดา เขาคล้องบัตรในของคอยขิงมา ครับเพราะว่าเราก็จะมีในส่วนของกิจกรรมนะครับพาเลทด้วยอะไรด้วยนะครับเป็นรอบเวลาให้ทุกท่านได้ชมแต่ว่าพอน้องหมูเด้งเริ่มดังเนี่ยคนเพิ่มทวีคูณเป็น4เท่าตัว5เท่าตัวบางวันเป็น10เท่าตัวเลยครับ ครับ เราก็มีอย่างว่าเราบ้านใกล้กันด้วย อย่างที่ทุกคนทราบเราบ้านเพนกวินกับบ้านน้องหมูเด้งก็จะติดกันเอ้ยถูกกันดี เราก็ได้รับอันนี้ส่งส์ไปด้วยนะครับว่าอยู่ใกล้ๆกันผู้คนก็เดินหากันได้ใกล้ๆครับก็ปกติแล้วการทำงานก็โอเคครับก็ปกติเลยครับ เพราะว่าปกติเราก็คนเยอะอยู่แล้วครับก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยก็โอเคครับ ก็เหนื่อยปกติเหมือนเดิมครับครับอะไรครับเอาก็ท่านกัปตันบอกแล้วไงมีนิกต้องมีจิ๊บมีจิ๊บต้องมีนิกครับผม ไม่ไปคนเดียวแน่ลากไปแน่ กำลังจะพิจารณาอยู่เลยเนี่ยโอ้โหเก่งขนาดนี้คลองหกชอบมาก ครับผม คนที่แบบขิงเก่งๆเนี่ยคลองหกชอบมากนะฮะ อยากจะถาม ไหมคลองหกสนใจไหม ให้เป็นเรื่องของอนาคตครับ ยาก ตอ จะ บเหมือนดาราเลยอ่ะ นะอยากจะถามว่านะครับการเล่าเรื่องนะฮะการเล่าเรื่องสัตว์นะผ่านสื่อโซเชียลนะปัจจุบันนี้นะครับอยากจะถามว่ามีความสำคัญยังไงนะฮะปัจจุบันนี้ สำหรับการสื่อสารนะครับหรือว่าการเล่าเรื่องเนี่ยที่เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะครับในสวนสัตว์เนี่ยในส่วนของตัวซูคิปเปอร์เองเนี่ยก็หลายๆท่านเนี่ยที่ทำในส่วนของตัวเป็นครีเอเตอร์นะครับหรือว่าการสื่อสารผ่านทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มของสวนสัตว์เองเนี่ยก็พยายามสื่อสารให้กับผู้ชมนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยได้ทราบมากขึ้นครับทุกคนก็จะได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้นจากในส่วนของหน้าที่ของซูคิปเปอร์เองหลายคนเนี่ยก่อนที่จะได้มาสัมผัสกับซูคิปเปอร์แบบนี้เนี่ยที่แบบได้ใกล้ชิดหรือว่าได้ติดตามกันตลอดทุกคนอาจจะมองว่าสวนสัตว์เนี่ยเป็นที่แสดงสัตว์อย่างเดียวเขาก็จะมองว่าตัวซูคิปเปอร์เองเนี่ยมีหน้าที่แค่ให้อาหารหรือว่าแค่ทำในส่วนของทำความสะอาดคอกให้อาหารแล้วก็จบไปแต่โดยความจริงนั้นเนี่ยซูคิปเปอร์เนี่ยมีหน้าที่มากกว่านั้นเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยตัวน้องเองหรือว่าสัตว์ที่เราดูแลเขาพูดไม่ได้เขาสื่อสารกับคนไม่ได้พี่เลี้ยงหรือว่าซูคิปเปอร์เองเนี่ยก็จะทำหน้าที่ทุกอย่างคอยคุ้มกันคอยปกป้องให้เขารู้สึกปลอดภัยให้เขาไว้ใจเราแล้วก็เป็นเหมือนพูดแทนได้พูดแทนสัตว์ได้มีกิจกรรมหลายอย่างที่หลังจากที่เป็นกิจกรรมรูทีนแล้วเราเพิ่มเข้าไปทำนู่นทำนี่วิเคราะห์ต่างๆดูแลร่างกายเขาสุขภาพเขาหลายๆอย่างเนี่ยแล้วก็การถ่ายทอดออกมาเนี่ยผู้ชมก็จะได้รับรู้รับทราบมากขึ้นว่าหน้าที่ของสวนสัตว์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ให้อาหารแล้วก็เอาสัตว์มาให้พวกคุณชมแค่นั้นเราคือหน้าที่ในการรักษาชีวิตดูแลเขาแล้วก็ให้เขาอยู่โดยธรรมชาติให้มากที่สุดครับโอ้โหตบมือครับตบมือครับโอ้โหสร้าง คน ความ อื่นไม่ ลำ ต้ บา อก งพูด ใจ แล้วพูดหมดแล้วเพื่อนจะพูดอะไรอ่ะ ไม่มีเรื่อง คนอื่นไม่ต้องพูดแล้ว พูดหมดแล้วเพื่อนจะพูดอะไรอ่ะ เชิญครับนรุนครับ ถามว่าอะไรนะ ฟังกันที่เพลินเลย มุมมองการเล่าเรื่องครับผ่านสื่อโซเชียลครับ มุมมองการเล่าเรื่อง เล่า ก็อย่าง เล่าเรื่องสัตว์เนี่ยครับผ่านสื่อ ใช่ครับ โซเชียล คือน รุนพูดเก่งอยู่แล้วล่ะ ปกติแล้วเนี่ยหน้าที่ของซูคีเปอร์มันก็คนเลี้ยงสัตว์สมัยก่อนซูคีเปอร์ของพวกเราเนี่ยก็จะใช้คำว่าไอ้คนเลี้ยงควายหรือเด็กเลี้ยงควายนะครับนั่นเองเพราะบางคนก็เป็นซูคีเปอร์ที่เลี้ยงควายเลี้ยงวัวเหมือนกันนะครับแต่เหตุปัจจัยทุกๆอย่างที่เราเลี้ยงเนี่ยเราไม่สามารถที่ไปพูดคุยให้ใครฟังได้ถ้ามีโอกาสเรามีนักเรียนเข้ามาหาเรากลุ่มนึง10 คน30 คนเราสามารถที่จะบรรยายได้ว่าสัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิปโปไม่ว่าจะเป็นเพนกวินไม่ว่าสัตว์จะเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมสัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานอะไรก็แล้วแต่มันมีสตอรี่ของมันอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งคิปเปอร์เหมือนคนเป็นใบ้พอมาได้โลกโซเชียลในปัจจุบันเกิดขึ้นมันทำให้เราสามารถกล้าพูดกล้าคุยได้ว่าไอ้ตัวนี้นะเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเราจับเขาเทียบคู่กับตัวนี้เพื่ออะไรทำอย่างไรให้เขาได้ลูกทำอย่างไรให้เขามีลูกแล้วลูกเขาสมบูรณ์แล้วแข็งแรงเติบโตไปข้างหน้าเขาจะได้ขยายพันธุ์ไปเพื่ออะไร
บางคนมาดูในสวนสัตว์นะครับเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่แอนตี้สวนสัตว์ก็มีแต่เข้ามาเที่ยวสวนสัตว์นะครับเขาบอกว่าคุณเอามันมาขังไว้ไงคุณเอาขังไว้ไงแล้วคุณก็บอกว่าสัตว์มันสูญพันธุ์ก็พวกคุณเอามาขังไว้แต่เหตุผลตรงนั้นมันไม่ใช่สวนสัตว์ของเราเป็นแหล่งเพาะและขยายพันธุ์สัตว์ป่าเป็นแหล่งที่ให้เรียนรู้ให้ความรู้กับนิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วไปนะครับสัตว์บางชนิดนั้นคนไทยไม่มีปัญญาครับจะนั่งเครื่องบินไปดูที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาหรืออเมริกาใต้อย่างเช่นตัวกินมดยักษ์ครับผมปัจจุบันตัวกินมดยักษ์ในธรรมชาตินั้นมีจำนวนอยู่แค่ 5,000 กว่าตัวแต่เราสามารถที่จะสื่อสารให้ทุกคนได้รู้ว่าเอาละเรานำเขามาอยู่ในสวนสัตว์เนี่ยไม่ใช่เลี้ยงเพื่อให้มันแค่หมดอายุไขแล้วก็จากไปแต่เราเลี้ยงเพื่อที่จะเพาะและขยายพันธุ์พอได้ลูกเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกับสวนสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นองค์กรสวนสัตว์ในประเทศไทยแล้วก็สวนสัตว์แห่งต่างประเทศนะครับสัตว์ที่เราเลี้ยงคนไทยได้เห็นสัตว์ต่างประเทศโดยที่ไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปบางคนนั้นนักเรียนเนี่ยผมเห็นหลายๆท่านที่นั่งรถแล้วก็มาเป็นโครงการนักซูอะไรนะซิลเดนซูนะครับซิลเดนคามิซูเนี่ยนะครับก็ไม่มีโอกาสอยู่แล้วเขาไม่ได้เห็นปุ๊บเขาได้เรียนรู้เขาได้รู้จักสิ่งนี้แหละครับที่ทางสวนสัตว์ได้นำเสนอให้กับประชาชนคนไทยที่ไม่ได้มีฐานะมากที่จะต้องนั่งเครื่องบินไปแม่หลายคนอาจจะมีเงินมีทองนั่งเครื่องบินไปดูที่นู่นที่นี่ได้นะครับแต่บ้านเราอะเศรษฐกิจมันไม่เหมือนกันแต่เขาเข้ามาเที่ยวในสวนสัตว์เราเนี่ยเขาก็เห็นได้เห็นฮิปโปที่อยู่อเมริกาใต้เขาเห็นตัวกินมดยักษ์ที่อยู่อเมริกาใต้หลายชนิดครับโดยที่ไม่ต้องเดินทางเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าบางคนที่แอนตี้สวนสัตว์หันกลับมามองสวนสัตว์ใหม่นะครับพวกเราซูคีเปอร์ทีมงานสวนสัตว์ทุกสวนสัตว์นะครับในพระบรมราชูปถัมภ์เราทำเพื่อประชาชนทุกๆคนครับผมลำบากเสียงตบมือให้หน่อยครับพูดดีอย่างนี้ทั้งสองท่านเลยนะจะต้องไปอยู่ลำบากแล้วครับทีนี้เชิญครับตามนั้นแล้วครับตามนั้นนะครับผมโอเคครับก็มันก็ทำให้ได้เห็นถึงเรื่องราวสตอรี่ของสัตว์แต่ละตัวนะครับที่เราเลี้ยงเนาะครับผมที่เราเลี้ยงเราตั้งแต่เริ่มต้นยันแบบเห็นตั้งแต่เขายังเล็กๆจนโตมาเรื่องราวที่เราบางทีเรารู้แค่คนเดียวเงี้ยมันก็เท่านั้นนะแต่ถ้าเราได้สื่อสารออกไปให้เขาได้เห็นเงี้ยว่ามันสัตว์ตัวเนี้ยนะมีสตอรี่นะมีเรื่องราวนะมันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเขามาตั้งแต่เริ่มแรกนะอย่างที่เราเลี้ยงที่ทำเป็นที่เลี้ยงก็เป็นพวกจิงโจ้มั้ยยังเห็นตั้งแต่เล็กๆเลยเงี้ยเห็นแต่เด็กเล็กจนโตขึ้นมาทุกวันจนแบบโผล่หัวออกมาแล้วก็ออกมาวิ่งเล่นได้แล้วก็ไปมีครอบครัวอีกเงี้ยแล้วก็มาได้ขยายไปอยู่จากสวนอื่นแบ่งปันกันไปอะไรเงี้ยครับผมมันก็ทำให้เห็นถึงเรื่องราวนะว่าเราได้ถ่ายทอดออกไปความจริงเราแค่ให้คนเที่ยวเข้ามาเห็นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องสาวสตอรี่ของสัตว์ชนิดนั้นนะก็เหมือนที่นะรุนบอกว่าเราได้ถ่ายทอดออกไปได้เห็นนะให้คนอื่นได้เห็นนะมันก็ทำให้เราแบบเหมือนมันมีแรงกระตุ้นในการทำงานเพิ่มมากขึ้นอยากจะเห็นสัตว์ของเราเนี่ยเห็นความเจริญเติบโตตั้งแต่เล็กยันโตเนี่ยว่าเขาเป็นยังไงบ้างครับไม่ใช่ว่าให้เราแค่เห็นแค่เราคนเดียวนะอยากให้ทุกคนได้เห็นไงว่าของเราเนี่ยสัตว์เป็นยังไงแล้วความแข็งแรงสมบูรณ์ความน่ารักของเขาเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละสัตว์แต่ละสายพันธุ์มันก็ไม่เหมือนกันมีความน่ารักของเขาอ่ะนั่นแหละมันก็ทำให้เราภูมิใจครับภูมิใจในสิ่งที่ทำแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนช่วยกันมาดูสวนสัตว์กันเยอะๆนะครับเพราะว่าของเรานะมีสัตว์ที่น่ารักเยอะครับผมโอเคครับผมครับครับผมขอบคุณครับขอเสียงตบมือครับให้กับน้องเพลินครับต่อไปครับท่านสุดท้ายครับน้องฟูครับเชิญเลยครับคำถามนะครับถามว่านะครับการเล่าเรื่องสัตว์นะครับผ่านสื่อโซเชียลทุกวันนี้ได้ข่าวแบบน้องฟูเนี่ยเป็นคนแบบขี้อายไม่ค่อยกล้าพูดทุกวันนี้พอได้มาเป็นเล่าเรื่องสัตว์ผ่านสื่อโซเชียลเนี่ยมีการสนทนาพูดคุยตอบโต้กับ FC เป็นยังไงบ้างนะครับลองก็อันดับแรกเลยเมื่อก่อนก็ได้แต่เลี้ยงนะครับไม่สามารถแบบไม่สามารถแบบฟาร์มเราเห็นแบบที่สัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยผสมพันธุ์หรือว่าการมีลูกการตั้งท้องเนี่ยเราไม่สามารถทำให้คนอื่นได้เห็นได้ใช่ไหมครับผมใกล้ๆใจเย็นครับผมแล้วก็ตอนนี้พอโซเชียลเริ่มเข้ามานะครับเราก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ
เผยแพร่หรือว่าให้ FC หรือว่าคนที่ติดตามเราได้ ครับผม เห็นการดำเนินชีวิตหรือว่าการผสมพันธุ์หรือว่าการใช้ชีวิตของสัตว์แต่ละตัว ครับผม ในสวนสัตว์หรือว่าในกรงเลี้ยงเนี่ยสามารถเราก็สามารถเผยแพร่ไปได้ ครับ อย่างเหมือนการจับคู่หรือว่าการเกลี้ยวพาราสีกัน ครับ ครับผมถ้านักท่องเที่ยวทุกท่านไม่สามารถเห็น ใช่ใช่ ใช่ไหมครับ หรือว่าถ้ามีโอกาสเห็นก็เห็นได้น้อยมาก ใช่ อะ ใช่อย่างเราเนี่ยเราอยู่ ครับ เขาทุกวันเนี่ยเรามีโมเมนต์เห็นแบบมีการจู๋จีมีการจีบกั ครั น บ เราก็สามารถถ่ายวีดีโอหรือว่า ครับ ลงในนี่ของเราได้ นั่นรุ่นนี่เห็นประจำเลย ใช่ใช่ เห็นไม่เท่าไหร่แต่เราเอามุมโซเชียลแล้วก็ให้คนอื่นได้เห็นด้วย ใช่ครับ FC ได้เห็นด้วยนะ ใช่ครับเราก็อยากจะแบบอยากให้ทุกท่านนะครับที่มาดูได้เห็นนะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านหรือว่า FC ทุกท่านช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ที่เรารักแล้วก็เอ็นดูเขาต่อไปนานๆครับผม ครับผมขอเสียงตบมือให้กับน้องปูด้วยครับผมเดี๋ยวก็ถามข้อสุดท้ายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ทุกท่านนะครับฝากอะไรถึงเด็กๆที่โตมาแล้วอยากจะเป็นคิปเปอร์ครับนะครับ เหมือน ฝากนิดนึง คิปเปอร์นั่นเองนะ นะครับเพราะว่าในสวนสัตว์ของเราเนี่ยก็จะมีน้องๆนักเรียนนะครับหรือว่าที่ดูไลฟ์สดเนี่ยก็อาจจะมีน้องๆที่ดูที่อยู่ที่ทางบ้านด้วยเนาะนะครับเราอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆเขาโตขึ้นมาอยากจะเป็นคิปเปอร์ครับครับผม อันดับแรกนะครับการอยากที่จะเป็นซูเปอร์อันดับแรกต้องรักสัตว์ก่อนครับผมพอรักสัตว์แล้วปุ๊บการจินตนาการต่างๆ ของเรามันก็จะบันเจิดขึ้นมาครับผมใช่ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆ หรือว่า FC ทุกท่านนะครับช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ช่วยกันเผยคลิปหรือว่าวีดีโอที่เราชอบ ครับ ให้ทุกท่านได้เห็นความน่ารักของสัตว์แต่ละชนิด จะได้เรียกอะไร จะได้ช่วยกันเรื่องของ ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ ครับผม ถ้าเกิดว่าเรารักในการอนุรักษ์แล้วการที่เราจะมาเป็นซูคิปเปอร์นั้นก็ง่าย อ๋อก็จะง่ายด้วยเนาะ ใช่ โอเคครับ โอเคครับผม ครับผมท่านต่อไปครับเชิญเลยครับ ครับผมก็ซูคิปเปอร์นะไม่จำเป็นต้องเป็นในสวนสัตว์อย่างเดียวเนาะ ครับ เราอยู่ที่บ้านเราเลี้ยงสัตว์ที่ทั่วไปอย่างเงี้ยเราก็เหมือนซูเลยเนาะ อ๋อเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอย่างเงี้ยนะ ใช่เรานั้นมันต้องจุดเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนเนาะ ครับผม มันต้องเป็นจุดเริ่มต้นจากทางนั้นก่อนที่บ้านเรามีอย่างเงี้ยถ้าขยับเหมือนว่าเราถ้าอยากเป็นจริงๆเนี่ยเราถึงค่อยเข้ามาเรียนแบบเป็นสัตว์ที่แบบเป็นสัตว์ป่า เราต้องเริ่มจากสัตว์บ้านเราก่อนเนาะถ้าเราสามารถเลี้ยงสัตว์ที่บ้านเราได้ดีแล้ว เราถึงเวลาเราโตขึ้นมาแล้วนะถ้าเราอยากเป็นซูคิปเปอร์จริงๆอ่ะเราถึงค่อยมาแล้วก็มาเจาะจงในสัตว์ที่เราอยากเลี้ยงจริง ๆ ก็ต้องลองจากที่บ้านเราก่อนเนาะที่บ้านเราก่อนแล้วค่อยมาขยับขยายมานั่นแหละครับก็ไม่ว่าจะสัตว์ในสวนสัตว์หรือว่าสัตว์เลี้ยงจากที่บ้านเนี้ยเราก็ควรดูแลเลี้ยงเขาให้มีความสุขให้ดูแลสุขภาพที่ดี ครับผม ถ้าสัตว์ของเราที่บ้านเนี่ยเรามีความสุขแล้วเรามันก็ต่อมาภายในสวนสัตว์ได้นะถ้าเราอยากจะมาจริงๆ ครับ ครับผมโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับต่อไปครับที่นรุณครับ ขอบคุณครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอแนะนำว่าน้องๆที่กำลังดูไลฟ์สดของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอยู่ตอนนี้ ครับ ทุกๆคนเลยนะครับ อยากเป็นซูคีเปอร์นรุ่นขอพูดตรงๆกันเลย เรียนครับ เรียน ขยันเรียนครับ ขยัน ขยันเรียน ก่อนจะเป็นซูคีเปอร์หนูต้องขยันเรียน ขยันศึกษาหาความรู้หาให้มากที่สุดคำว่าซูคีเปอร์ทุกคนเป็นได้ถ้าคุณใจรักสัตว์ ครับ แต่วิชาชีพของนายสวนสัตว์นั้น หรือคนอนุรักษ์สัตว์ป่านั้นยังมีอีกหลากหลายสายสาขาที่หนูจะเป็นนักอนุรักษ์ได้ หนูอาจจะเรียนให้สูงขึ้น เรียนให้เก่งขึ้นไปเป็นสัตวแพทย์ สัตวบาล นักอนุรักษ์ต่างๆ สุดท้ายแล้วหนูอยากจะเป็นคีเปอร์หนูผันตัวเองกลับมาเป็นซูคีเปอร์ได้นะครับนรุ่นขอแนะนำให้เด็กๆทุกคนขยันเรียนให้มากที่สุด แล้ววันหนึ่งถ้าหนูรักสัตว์จำไว้นะครับรักให้จริง อย่าทำร้ายเขาอย่าคิดฆ่าเขาอย่าคิดค้าขายเขานะครับไม่ล่าไม่ค้าไม่ซื้อไม่ขาย นี่คือกฎของนักอนุรักษ์ตัวดี เที่ยวป่าไม่ทิ้งขยะในพื้นป่านะครับถุงพลาสติกเก็บให้ดี พ่อแม่ทิ้งเราเตือนพ่อแม่เรานะครับอย่าทิ้งขยะที่ทิ้งนั้นจะเป็นอันตรายต่อสัตว์ป่านะครับผมเคยพูดทุกๆครั้งว่าเด็กๆทุกคนสามารถจะเป็นซูคีเปอร์ได้แต่ถ้าหนูเรียนหนังสือหนูต้องเรียนให้เยอะเรียนเข้าไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งหนูจะได้เป็นมากกว่าซูคีเปอร์ครับขอบคุณครับ ครับผมโอ้โหครับผมท่านต่อไปครับ
จิ๊บ ก็ ดีๆนะ สำหรับเด็กๆนะครับ เด็กๆที่มีความฝันอยากจะเป็นซูคิปเปอร์นะครับ ก็อันดับแรกเลยน้องๆ อย่าทิ้งความฝันนั้นครับ เก็บความฝันนั้นไว้ เพราะว่าผมเชื่อนะครับว่าน้องๆเนี่ยที่มีความฝันนั้นต้องทำได้แน่นอนนะครับ สิ่งแรกเลยครับก็ต้องมีความอดทนนะครับ พยายามตั้งคำถามกับธรรมชาติให้เยอะๆนะครับ ให้เราสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ขยันตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็การเดินทางในการที่จะเป็นซูคิปเปอร์ในอนาคตเนี่ยอยู่ไม่ไกลแน่นอน ขอให้น้องๆอย่าทิ้งความฝันนั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่อยากจะเป็นซูคิปเปอร์ในอนาคตโชคดีครับขอบคุณครับ ผมครับผมเดี๋ยวเชิญกัปตันครับฝากอะไรเกี่ยวกับ เมื่อคืนผมฝันว่าแมนยูได้แชมป์ โอ้ยมันเป็นเพียงแค่ความฝันใช่ไหมครับกัป มัน ตั เป็น น แค่ความฝันหมืกั อาจจะเป็นจริงใน อาจจะ เร็ เป็ วน ๆนี้ จริง เลยนะฮะ เปลี่ยนโค้ดได้ไหมเปลี่ยน ฤดู ผม กาล ขี้เกียจมานั่ง หน้า เซฟคาร์ลิกอะ เซฟคาร์ลิก ผมขี้เกียจมานั่งเซฟคาร์ลิกอะเปลี่ยนโค้ดได้ไหม ทีม ขอสัก เต็ม 10 นัดก่อนได้ไหมกัปตันครับ10 นัด ขอ ค่อย อ๋อ มา ลืมไป ชี้ พิธีกรเขาก็แมนยูนี่ ครับผม ลืมไปดีนะไปพิธีกรเขาก็แมนยู ครับผม โอเคผมถามผมว่าอะไรนะถามผมว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์ปีหน้าไหม ฝาก อยากจะฝากอะไรถึงเด็กๆของการเป็นซูคิปเปอร์ไหมครับ อ๋อ กัปตัน ก็อย่างที่บอกไว้ครับวันเนี้ยคือความตั้งใจมานานแล้ว ผมอยากให้เด็กๆที่เดินเข้ามาในสวนสัตว์เนี่ยถามพวกเราว่าผมต้องเรียนอะไร ผมต้องศึกษาอะไร ผมต้องทำยังไง ผมต้องอะไร ผมถึงจะทำงานสวนสัตว์ได้ ผมไม่ได้มองว่าการเป็นซูคิปเปอร์อย่างเดียวนะ ผมมองว่าในหลายๆอย่าง ในสวนสัตว์มันเป็นสหวิชาชีพ มันมีทุกอย่างองค์ประกอบไปหมด บัญชีก็อยู่สวนสัตว์ การเงินก็อยู่สวนสัตว์ การตลาดประชาสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็อยู่สวนสัตว์ก็อยู่ในหมด เพราะฉะนั้นสหวิชาชีพเนี่ยคือมันสามารถทำงานในสวนสัตว์ได้หมด ครับ แต่หัวใจมันอยู่คำว่าสวนสัตว์ก็คือการที่คีปเปอร์เนี่ยวันนี้ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจนะ เมื่อก่อนเราจะยกแต่ระดับให้คนที่มีแบบวิชาชีพดีๆ อย่างเงี้ยอยู่แถวหน้า แต่วันนี้เรารู้สึกภูมิใจว่าเราจิบคีปเปอร์เนี่ยขึ้นมาเป็นแถวหน้าขององค์กรเราได้ ครับ หัวใจของสวนสัตว์ หัวใจของการดูแลสัตว์คือคีปเปอร์เหมือนเราดูแลสุขภาพตัวเองอ่ะเมื่อเรากินดีอยู่ดีดูแลตัวเองดีอะไรดีเราไม่ต้องไปหาเลยหมอ เราแค่ประจำปีคือตรวจสุขภาพให้วิตามินก็เหมือนอย่างเงี้ยถ้าเราได้คีปเปอร์ดีๆดูแลสัตว์ใส่ใจทุกสิ่งทุกอย่างดี สัตว์มีสุขภาพกินอาหารถูกต้องตามหลักโภชนาการสัตว์ คุณแทบไม่ต้องไปหา ไม่ต้องเรียกสัตวแพทย์มาเลยเฮ้ยว่าสัตว์ป่วย มีแต่ว่าเฮ้ยมาให้วิตามินหน่อยเฮ้ยมาถ่ายพยาธิหน่อยแค่นั้นเอง ครับ ตามหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจของสัตว์คือคีปเปอร์ ครับ วันนี้ผมถึงพยายามปั้นคีปเปอร์เนี่ยออกไปอยู่แถวหน้าให้ได้ ให้ทุกคนเห็นถึงศักยภาพของคีปเปอร์เนี่ยว่ามันคืออะไร แล้วพอปั้นออกมาแล้วเนี่ยก็ส่งต่อด้วยการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เขาสอดแทรกด้วยองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆ ครับ แล้วก็เป็นบันเทิงซะมากกว่าเพราะวันนี้ผมบอกตรงว่าคนไม่ค่อยสนใจสาระ ครับ คนสนใจบันเทิงมากกว่า แต่ว่าเราใส่ความรู้เข้าไปด้วยนิด เป็น หน่อย เกร็ดเป็นเกร็ดเนาะ เป็นนิดหน่อย ครับผม ให้เขาเข้าไปให้เขาได้เรียนรู้ว่าอ๋อโอเค อย่างนี้เนาะแบบนี้นะครับ เขาทำแบบนี้เหรอฮิปโปผสมพันธุ์แค่นี้เหรอ3เหรออย่างวันก่อนนะผมไปกับเบนซ์ไม่เคยเห็นสล็อตใครเคยเห็นสล็อตผสมพันธุ์บ้างไม่มี ไม่มีครับ มีผมกับเบนซ์2 คนที่เห็น จังหวะดีที่ผมลงไป ค อ รับ ย่างเงี้ยเนี่ยจังหวะที่คีปเปอร์เนี่ยมันอยู่กับสัตว์ตลอดเวลาเนี่ย ครับ เมื่อเห็นอะไรที่ดีๆเนี่ยเมื่อเราถ่ายคลิปเก็บไปแล้วถ่ายทอดลงความรู้ไปเนี่ยมันจะทำให้คนที่ไม่เคยเห็นเนี่ยได้เรียนรู้ในพฤติกรรมของสัตว์แต่ละชนิดได้เห็นต่างๆนานานะครับได้เห็นสิ่งต่างๆ แล้ววันเนี้ยผมเนี่ยมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณเตรียมนะวันนี้นะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์กับวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยคุณจะเที่ยวฮิปโปวิลเลจแบบเมตาเวิร์ดเนี่ยอย่าลืมนะครับไลฟ์ต่อติดตามชมได้นะครับ วันนี้ยังเที่ยวจริงไม่ได้ถูกไหมฮะเราเที่ยวแบบเมตาเวิร์ดก่อนว่าเป็นยังไงแบบไหนในฮิปโปวิลเลจอย่าลืมนะครับแมงโก้ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโฆษณาให้เขาก่อน ครับผม โฆษณาให้เขาก่อน เพราะว่า ไม่ใช่คือผมบอกหารือกับทางอาจารย์เขาด้วยว่าทำยังไงให้มันเป็นไฮบริดให้ผมให้ได้ คือหมายความว่าคุณเทียบเมตาเวิร์ดเสร็จแล้วเนี่ยพอมาถึงหน้าบ้านหมูเด้งปุ๊บคุณดูผ่านสตรีมมิ่งได้เลยอย่างเงี้ยเนี่ยคือไฮบริดนี่คือความสมัยใหม่ของสวนสัตว์ทำไงให้เป็นไฮบริดให้ผมได้ผมให้โจทย์โยนหาอาจารย์คณะวิศวะไปแล้วอาจารย์สถาปัตย์ก็แค่ดีไซน์ว่าจะทำยังไงนะเดี๋ยววิศวะเข้าไปออกแบบเองนะเนี่ยวันเนี้ยนี่คือสิ่งที่เ
เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราทำให้การถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยไม่ใช่ผ่านแค่บนป้ายครับผมไม่ใช่ผ่านแค่คีปเปอร์ไม่ใช่ผ่านแค่ใครกันแล้วแต่เหมือนวิทยากร2 ท่านเนี่ยเป็นวิทยากรสวนสัตว์เนี่ยไม่ใช่แค่นั้นวันนี้ใครอยู่บ้านอยู่เฉยๆก็ดูผ่านเมตาเวิร์ดเรียนรู้ผ่านเมตาเวิร์ดถ่ายทอดผ่านโซเชียลมีเดียหรืออะไรต่างๆนานาในเทคโนโลยีใหม่ๆได้อันเนี้ยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าวิถีของการเที่ยวสวนสัตว์สมัยใหม่มันเป็นแบบนี้แล้วเราจะอยู่แบบเดิมๆไม่ได้แล้วนะครับตรงเนี้ยนะครับครับผมแล้วก็ท้ายที่สุดเลยครับวันนี้ครับมีคลิปใช่ไหมนะครับเรามีคลิปนะอวยพรวันเกิดนะครับของมีใครเตรียมมาบ้างมีนรุณนะมีนรุณเดี๋ยวขอคลิปของนรุณคลิปหนึ่งครับอวยพรวันเกิดนะครับนะครับส่วนอีก3 ท่านที่ไม่มีคลิปเดี๋ยวให้อวยพรสดๆเลยนะครับใช่ จะไปเลี้ยงที่คลอง 6ไหมล่ะครับผมดูสิตแบงคอกซูอิสอะคอลลิงอ่ะเคยคิดไหมจะเพนกวินมาอวยพรในฮิปโปเคยทำไหมมาแล้วไม่เคยเข้าแต่ปี๊บมาขิงขอเสียงหน่อยครับมีเสียงไหมอันนี้ให้น้องก๊อบแก๊บครับมาอวยพรครับมีเสียงด้วยนาพี่หมูแดงขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเติบโตมีหนุ่มๆมาจีบเยอะแยะเลยนะให้น้องก๊อบแก๊บขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเติบโตมีหนุ่มๆมาจีบเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวไม่นานก็หัวเน่าพอลูกไอ้ตุนออกมาก๊อบแก๊บก็หัวเน่าถึงน้องจะกำพร้าแม่ไปอายุเพิ่ง8 เดือนครับแต่ยังมาอวยพรให้น้องครับไอ้จิ๊บนกเพนกวิน70 ตัว60 ตัวเคยทำไหมทำอย่างเดียวคือเวลาลิเวอร์พูลแพ้เอาปี๊บมาไว้ตรงนี้ทำอย่างเดียวเนี่ยคนโซนเขียวเป็นอย่างเงี้ยกัปตันโซนชมพูของผมเนี่ยย้ายไปอยู่คลอง 6โซนชมพูไหมคลอง 6เคยไปคลอง 6ไปนั่นรุ่นอย่างนั้นเดี๋ยวให้เจี๊บอวยพรวันเกิดให้กับน้องหมูเด้งเลยครับถือว่าเป็นตัวแทนของเหล่าเพนกวินนะครับผมก็เมื่อกี้ได้รับชมไปแล้วนะฮะน้องหมูเด้งเวอร์ชั่นจมูกยาวนะฮะของนักรุ่นของเรานะครับก็ในวันเกิดครบรอบ2 ขวบ 2 ปีของน้องหมูเด้งก็ขอให้น้องหมูเด้งเนี่ยน่ารักนะครับน่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็ขอให้แม่ๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับก็รักน้องอย่างนี้ตลอดไปนะครับเพราะว่ายังไงน้องก็โตไปน้องก็ยังน่ารักเหมือนเดิมครับนะครับก็ขอฝากแม่ๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาหมูเด้งอย่าลืมแวะสวนแผ่นฟินด้วยอยู่บ้านใกล้เลยเก่งไหนว่าคนเยอะแล้วขอทำไมเดี๋ยวว่าเก่งแล้วนี่ขายนิดนึงครับขายของขายของโอเคครับต่อไปจะเป็นพี่เพลินครับตัวแทนของสัตว์โซนออสเตรเลียโซนเชิญครับครับผมก็วัยนะครับแป๊บเดียว2 ปีแล้วนะครับก็ขอให้หมูเด้งอยู่กับเราไปนานๆนะครับผมแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะมีลูกเพิ่มอีกนะขอให้มีลูกเพิ่มอีกนะครับครับผมแล้วก็อย่าลืมโซนชมพูผมนะครับยังมีจิงโจ้มีโคอาล่าอยู่นะครับฝากแม่ๆด้วยนะครับฝากแม่ๆด้วยนะด้วยนะครับใช่ครับส่วนอวยพรนะแต่แอบโฆษณาใช่ครับอยู่ตรงกลางครับวิวทิวทัศน์ดีนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะโซนผมนะมีพัดลมมีเก้าอี้นั่งเลยครับมีพัดลมมีเก้าอี้แอร์เย็นฉ่ำนะแล้วผมเลือกถูกนะเลือกคนที่เลี้ยงสัตว์โซนไอออสเตรเลียเนี่ยคือนอนกลางวันทุกคนเวลาไปทิ้งเห็นพี่เลี้ยงแอบนอนตลอดมีไหมก็มันเป็นช่วงที่แบบนักท่องเที่ยวว่างครับเพราะว่าก็ต้องมีบ้างนะครับไม่ใช่ผอก็อย่าลืมฝากโซนชมพูด้วยนะครับยังมีจิงโจ้น่ารักนะครับโคอาล่าก็แอร์เย็นฉ่ำนะครับแวะไปนั่งแอร์เย็นๆได้นะครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยขอบคุณครับผมครับผมต่อไปครับคนสุดท้ายครับเป็นตัวแทนของฮาชิฮานะอวยพรวันเกิดให้กับน้องหมูเด้งหน่อยครับขอให้หมูเด้งนะครับโตมาแล้วก็น่ารักอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ให้คู่เขาแล้วก็อะไรเดี๋ยวแผ่นเสียงตกรอบตกล่องนะครับก็ขอให้น้องหมูเด้งโตไปมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีคู่ครองที่ดีในอนาคตอย่างที่ท่านกัปตันบอกให้มีแบบเป็นสายฝอแถวฝั่งยุโรปเลย
โอเค อย่าลืมแวะไปโซนชมพูแล้วกันครับ โอ้ปิดท้ายด้วยโซนชมพู แต่แพนด้าแดงก็แอร์เย็นเหมือนกันนะฮะ โอเคครับครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทั้ง 4 ท่านนะครับ เดี๋ยว แล้วก็ร ข ว อ ม สุดท้ายได้ไหมครับ ได้ครับได้ครับ ก็หมูมะนาวนะครับไม่กลับสัตว์มา 2 เดือนกว่าแล้วจะ 3 เดือนแล้วนะครับเขาฉลองครบรอบวันเกิด 1 ปี 2 ปี หมูเด้งเค้กแสนกว่าของนรุน10,000 เดียวนะครับถ้าเกิดมะนาวออกลูกขอ10,000 เดียวพอ นรุนขอหรือ ไม่ใช่ให้เค้กน้องที่จะเกิดแหมไม่แพงครับท่านขอบคุณครับ ครับผมก็วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางท่านกัปตันวิทย์นะครับขอบคุณจิ๊บ2ของเพื่อนครับขอบคุณนรุนซูกิเปอร์ครับขอบคุณเพลินซูกิเปอร์ครับขอบคุณลุงฟูซูกิเปอร์ครับที่มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับวันเกิดของน้องหมูเด้งนะครับแล้วก็นะครับสัตว์ที่ทั้ง4ท่านนะครับได้เลี้ยงอยู่นั่นเองนะเดี๋ยวขอเสียงตบมือให้กับทั้ง4ท่านด้วยครับนะครับครับผมนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จบนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับต่อไปก็จะเป็นพิธีการต่อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวส่งไมค์ต่อครับให้กับพี่แต่สุดสวยแล้วก็พี่เหมียวสุดสวยนะครับครับผม ขอบคุณกับคุณพี่เล่จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับแฟนมีตช่วงเช้าของเรานะคะกับตันวิทย์นะคะแล้วก็แก๊งขาหมูพี่โต๊ดนะคะพี่เบนนะคะพี่นิกนะคะ ใช่แล้ว รวมถึงนะคะอินฟูนะคะครีเอเตอร์ของเราที่นะคะวันนี้มานะคะพูดคุยกันนะคะมอบความสนุกสนานแล้วก็ได้อัปเดตนะคะของน้องหมูเด้งรวมถึงนะคะตัวอื่นๆด้วยนะคะที่เป็นซุปตาของเรานะคะใช่แล้วตอนนี้บรรยากาศรอบๆเนาะบรรยากาศรอบๆทั้งจากตรงในโซนของเวทีเองนะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะยังร่วมกิจกรรมกันได้นะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะเปิดอย่างเป็นทางการแล้ว ก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้ ด้านบนเวทีนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีการมอบของก่อนละกันนะคะเป็นการมอบของนะจากการประมูลเค้กวันเกิดน้องหมูเด้ง วัน ที่ นี้ ผ่านมา เราได้รับการประมูลนะคะแล้วก็เป็นรางวัลนะคะให้กับน้องหมูเด้งเนาะประมูลเค้กนะคะวันนี้ก็ผู้ประมูลได้นะคะก็จะเป็นนะคะบริษัทนะคะ TS Cosmetic นะคะหรือว่าแบรนด์นารีเนี่ยเป็นเครื่องสำอางแบรนด์ไทยนะคะใช้ดีมากๆนะคะข้อไหนก็ชื่นชอบก็ไปติดตามได้นะคะเดี๋ยวเราจะรับมอบนะคะด้านบนเวทีกันนะคะใช่แล้วต้องขอบคุณด้วยนะคะวันนี้เนี่ย ใช่ มาถึง ค่ะ ที่ไม่เสร็จแล้วนี่เขายังไปทำเค้กให้น้องหมูเด้งต่อ คุณ นะ เคยได้เค้กในราคาประมาณนี้ไหม เอาอีก คะ แล้ว คุณ นะ บริสลา อย่าให้มีครั้งที่10 วัน นะ เกิดรอบที่เท่าไหร่ อันนี้2 ขวบเองนะคะ มีคนมาทำเค้กให้แบบ แล้วไม่ได้ธรรมดานะหน้าตาแบบสวยน่ากินมากนะคะ อยากให้มี เค้ก ครั้ง น้อ ที่108ใช่ค่ะบูธด้านล่างก็ยังมีนะคะยังมีกิจกรรมยังแจกของกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีนิทรรศการต่างๆนะคะ เราอยู่กันทั้งวันเลยนะคะรวมถึงนะคะบูธสินค้าโอท็อปนะคะวันนี้ก็มาทั้งวันเหมือนกันนะคะใช่แล้วเมื่อสักครู่นี้นี่ได้ของมาหรือยัง เมื่อกี้น้องนักเรียนลุม ไปแทรกไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลงจากเวทีนี้จะไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะฉันได้มานะฉันก็ยังเฟิร์มว่าฉันได้มาน่ารักมากน้องหมูเด้งควงกุญแจเป็นสติกเกอร์เป็นแบบน่ารัก ใช่เราเห็นสติกเกอร์ที่เขานะคะFC เอามาแจกคือน่ารักมากๆนะคะน่ารักจริงๆค่ะรวมถึงสิ่งที่ดิฉันจะต้องไปตามล่านั่นก็คือเนี่ยค่ะภาพวาดโปสการ์ดของน้องหมูเด้งไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังเพราะว่าดิฉันยังไม่ได้เลยนะคะอันนี้เป็นภาพวาดน้องหมูเด้งจากคุณเลนนะคะคือสวยมากน่ารักมากสวยแบบสวยจริงๆนะคะต้องมีนะคะต้องมีติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะวันนี้นะคะใช่แล้วเดี๋ยวเราขอสักนิดนึงนะคะสำหรับการรับมอบนะคะเป็นรับมอบเงินนะคะจากการทำกิจกรรมประมูลเค้กวันเกิดน้องหมูเด้งนะคะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะนายณรงค์วิชช้อยนะคะท่านผู้ในการสวนสัตว์เปิดเขียวด้านบนเวทีนะคะเพื่อที่จะรับมอบนะคะเงินรางวัลจากการประมูลเค้กวันเกิดน้องหมูเด้งนะคะจากทางบริษัท TS Cosmetic จำกัดนะคะแบรนด์นารีค่ะขอเรียนเชิญคุณวุฒิลินชุติมาทิพากรค่ะเรียนเชิญค่ะ Senior Marketing นะคะแอนด์แบรนด์ Manager นะคะเป็นผู้มอบให้นะคะกับทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวโดยท่านผู้ในการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ใช่ เท่าไหร่ ใช่แล้ว เท่าไหร่ ค่ะ จำทราบไหมคะว่าเท่าไหร่คะ ทราบไหม เท่า คะ ไหร่นะ ว่าวันนี้เราถูกเค้กถูกประมูลไปนะคะ เป็นจำนวนถึง 100,000 บาท ขอเสียง ขอเสียง ปรบมือ ปรบมื ดู อด้วย ขอบคุณ ค่ะ มากเลยนะคะ ขอบคุณทาง TS Cosmetic นะคะ แบรนด์นาลีนะคะ เครื่องสำอางถือว่าเป็นเครื่องสำอางแบรนด์ไทยนะคะ นี่ฉันยังได้ใช้อยู่นะลิป ใช่ เด้ ใช่ งดึ ลิ ง ป เด้ ห ง มู ดึง ลิปหมูเด้งเรายัง ค่ะ มีอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกมากมายเลยค่ะ เข้าไปติดตามได้นะคะ นี่เป็นแบรนด์ไทยที่มีคุณภาพนะคะมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ ได้ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุ คุณ ณ วุ ค่ะ จรินนะคะ เดี๋ยวก็จะไปทำกิจกรรมเค้กมอบเค้กต่อนะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เบนซ์มารออยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปจัดเค้กมอบให้กับน้องหมูเด้งช่วงบ่ายนี้ที่จะมีกิจกรรมแล้วก็มอบเค้กให้ ต้องเป็นเค้กที่แบบว่าสวยสุดสวิงมากเลยวันนี้นะคะสำหรับ2 ขวบนี้เด้งนี้ได้กินอาหารแบบว่า แต่ว่ามันก็อยู่ในหลักโภชนาการนะต้องบอกนะคะว่า ถูกต้อง หมูเด้งของเราเนี่ยนะคะมีการดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ตอนนี้2 ขวบแล้วก็สุขภาพนะคะแข็งแรงมากๆด้วย ใช่ นั่นเองค่ะ เอาละด้านบนเวทีเดี๋ยวเรามาต่อกัน เราประชาสัมพันธ์บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีการพูดคุยถึงเรื่องของฮิปโปวิลเลจ ใช่ แล้วใน แล้ว วัน ค่ะ นี้ค่ะเราจะมีการทอล์กพูดคุยถึงกิจกรรมนะคะการเปิดตัวฮิปโปวิลเลจวิชวลซูนะคะมัลติเวิร์สนะคะโดยได้รับเกียรตินะคะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขึ้นจะมาพูดคุย แล้วเราจะได้เห็นกิจกรรมด้านบนเวทีด้วยนะคะอันนี้ไม่ได้รอนี่รอของแจกอยู่นะ ใช่ค่ะ มีเล่นเกมนะคะ มีของรางวัลแล้วก็ตัวฮิปโปวิลเลจนะคะ ที่จะนำเสนอวันนี้ก็เขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบเสมือนจริงนะคะ ใช่ เป็น เดี๋ยว แบบ วันนี้จะได้เห็น Water Zoo นะคะ ใช่ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน ค่ะ นะคะ ค่ะ ระบบการทำงานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มีเกมและของรางวัลแจกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานางจองละค่ะค่ะดิฉันขอเรียนเชิญเลยนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชมาวงศ์สุริยจันทร์ค่ะสถาปัตย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ พร้อมด้วยนะคะท่านศาสตราจารย์ดรรัญชกรค่ะวุฒิสิทธิกุลกิจวิศวะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรียนเชิญค่ะเดี๋ยวมอบเวทีให้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเรา2 คนส่งเวทีต่อนะคะ ให้กับท่านอาจารย์สมาวงศ์เลยนะคะ สวัสดีแขกท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ก็จริงๆ อันนี้เป็นคิวซึ่งเราภูมิใจเสนอมากนะครับ เพราะว่าจะเป็นการทดสอบระบบนะครับเกริ่นนิดนึงว่าผมมีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์การสวนสัตว์มาช้านานนะครับ ถ้าจะจำเวลาเป๊ะๆนี่ผมว่าเกิน 10 ปีแล้วมาเป็นช่วยทางดูแลออกแบบทางด้านกายภาพ ทีนี้พอเราเป็นสายออกแบบทำกายภาพไปปุ๊บ แล้วก็มีโครงการร่วมมือกับทางคณาจารย์วิศวะนะครับ ก็คิดว่าโลกปัจจุบันเนี่ยมันอยู่แค่ในการกายภาพที่แท้จริงเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดว่าคนเนี่ยบางทีก็มาได้บางทีคนก็มาไม่ได้ ก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าสร้างโลกเสมือนนะครับที่เป็น virtual zoo ขึ้นมานะครับ ก็เลยเกิดโครงการ Hippo Village นะฮะซึ่ง Hippo Village ที่เมื่อกี้ท่านผอ.เกริ่นไว้แล้วเนี่ยมันเสร็จในแบบแต่ยังไม่เสร็จของจริง ทีนี้คนน่ะถ้ายังไม่เป็นของจริงอ่ะก็อาจจะอยากจะมาชมก็ชมไม่ได้เราก็เลยสร้างโลกเสมือนทีนี้คนที่มาชมแล้วก็จะมีสิทธิ์ที่จะให้ฟีดแบ็กนะครับจะบอกว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราก็มีสิทธิ์ที่จะเก็บข้อมูลตรงนั้นเพื่อมาช่วยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาให้สวนสัตว์เป็นที่ที่ตอบโจทย์สำหรับทุกคนเดี๋ยวผมให้อาจารย์ช่วยเสริมทางด้านเทคนิคดีกว่าครับว่าเรามีเทคนิคอะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาเดโมอะไรบ้างครับก็ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทางสวนสัตว์นะครับโดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการท่านเสือนะครับแล้วก็ทีมบุคลากรที่เป็นซูคีปเปอร์แล้วก็ท่านอื่นๆก็ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับโอกาสมาร่วมงานกับทางสวนสัตว์นะครับอันนี้เป็นงานของน้องๆที่สร้าง virtual zoo พื้นที่ที่เราจะเห็นต่อไปนี้อยู่ระหว่างการสร้างนะครับยังไม่มีอยู่จริงแต่ว่าพวกเราจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เห็นอนาคตนะครับก็น้องที่ทำก็ยืนขึ้นนิดนึงได้ไหมน้องอันยูมูรากามิตบมือให้นิดนึงได้ไหมครับแล้วก็น้องภูนทรัพย์ขอบคุณครับนะครับก็วันนี้น้อง2 คนก็ไม่ได้นอน
นะครับเพิ่งมานอนตอนนั่งรถก็เพื่อให้ทันพิธีเปิดวันนี้ก็เดี๋ยวเราเริ่มด้วยการคลิก play on PC พอ play on PC ก็จะมีคำอธิบายก่อนว่าจะใช้ควบคุมยังไงก็จะมีปุ่มเหมือนเล่นเกมนะฮะAWSD ถ้าอยากจะกระโดดก็จะเป็นกด Space Bar แล้วก็ถ้าจะวิ่งเนี่ยต้องกดชิปค้างไว้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับก็จะรู้ว่าเล่นยังไงโดยที่ไม่ต้องบอกแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเหมือนผมแบบนี้ก็จะไม่รู้นะครับแล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนมุมมองก็ใช้เมาส์ขยับอันนี้คือเวอร์ชั่นที่เล่นบน PC นะครับส่วนเวอร์ชันที่เล่นบน iPad ก็จะต่างไปนะฮะวันนี้เราจะเสนอเป็นเวอร์ชัน PC เนาะขยับแล้วPlay on PC next อันนี้เราไม่ได้มี QR ให้ทดลองใช่ไหมฮะเป็นเดโมให้ดูก่อนเดโมให้ดูก่อนดีกว่าครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยทดลองได้ก็มีการคุยกับซูคิปเปอร์เราอาจจะมีการควิสกันว่าในสวนสัตว์เนี่ยมีซูคิปเปอร์กี่คนชื่ออะไรบ้างแต่ละท่านทำหน้าที่อะไรโดยการหลังจากที่เราเข้าไปดูแล้วเนาะแล้วเราก็มีมินิแมปก็คือเราจะเห็นภาพสวนสัตว์จากมุมสูงทั้งหมดรวมถึงจะมี questionnaire นะครับถ้าเกิดว่าสวนสัตว์ต้องการข้อมูลอย่างที่ท่านอาจารย์เรียนตั้งแต่ต้นว่าตรงนี้ไม่ชอบเลยทำไมให้สัตว์ลำบากหรืออะไรอย่างนี้นะก็ฟีดแบ็กกลับมาข้อมูลได้ดอกไม้เพิ่มอยากได้ความร่มรื่นเพิ่มอยากได้อะไรก็บอกแล้วก็ฟีดแบ็กกลับไปที่แล้วก็มีมินิเกมเวลาเข้ามาเล่นก็อยากให้อาหารหมูเด้งใช่ไหมทีนี้เวลาให้อาหารหมูเด้งก็ทางสวนสัตว์ก็แนะนำว่าอาหารบางอย่างหมูเด้งไม่ทานเช่นทุเรียนอย่างเงี้ยยังไงหมูเด้งก็ไม่ทานแต่ในเกมจะมีทุเรียนใช่ไหมมีไหมเหมือนจะมีทุเรียนตกมาแต่ว่าเราต้องไม่ให้มันไงคือเกมมันจะให้เราล่อหลอกให้เราว่าหมูเด้งกินอะไรถ้าเกิดกินผิดชนิดก็จะหมูเด้งก็จะป่วยไงเป็นการสอดแทรกสาระความรู้ประมาณว่าให้ความรู้ผ่านเกมเพราะฉะนั้นเด็กก็จะซึมซับแล้วโอเคอาหารหลักของหมูเด้งคือหญ้าใช่ไหมหญ้าใช่ไหมหญ้านะฮะก็จะมีเป็นหญ้ามานะฮะก็แล้วก็ไฟล์สตาร์โอเคอันเนี้ยเป็นโอเคก็คือถ้าจะเล่นเกมให้ไปหาไอ้ดาวนะตำแหน่งมันจะอยู่ตรงนู้นnext ส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งลองนะอย่าเพิ่งลองคือจริงมันก็คือพวกเราต้องเล่นตรงนี้ก็คือสแกน QR can they scan can okay our team say can please scan your mobile phone ก็ลองเอามือถือขึ้นมาแล้วก็สแกนนะครับมันก็จะเป็นแอปพลิเคชันของสวนสัตว์เขาเขียวเนาะซึ่งแอปพลิเคชันสวนสัตว์เขาเขียวเนี่ยจะมีอะไรก็ได้ในอนาคตเนาะจะซื้อตั๋วจะไลฟ์สตรีมจะดูกิจกรรมวันเกิดหรือแม้กระทั่งประมูลขนมเค้กของหมูเด้งเราก็ทำได้ทั้งออนไลน์และได้ทั้งออนไซต์ซื้อซูเวเนียนะครับแล้วก็อาจจะอยากดูแลอาจจะไม่ใช่น้องหมูเด้งก็ได้อาจจะเป็นน้องมีอะไรบ้างนะมีหมูหวานไหมเดี๋ยวเข้าไปดูก็จะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะโอเคถ้าสแกนเสร็จแล้วนะฮะอย่าเพิ่งกดอะไรนะฮะอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้นสแกนเฉยๆนะฮะคราวนี้เราพาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมผมรู้ละโจนาเนี่ยเป็นคุณแม่ของหมูเด้งซึ่งปกติผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมก็จะรู้ว่าโอ้มีคนแฮปปี้เบิร์ธเดย์กันเยอะนะไม่ต้องมีคนกดอันนี้แน่เลยพอกดแล้วมันจะมีแฮปปี้เบิร์ธเดย์มือถือที่ท่านเล่นอยู่ถ้าท่านกดrelease ใช่ไหม release ไหมปุ่มอะไรนะ release ถ้าคุณกดปุ่ม release เนี่ยมันจะมีเนี่ยหมูเด้งลอยขึ้นไปนะลูกโป่งหมูเด้งลอยขึ้นไปแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยเยอะแยะนะก็จะเป็นกิจกรรมถ้าเกิดเราทำกิจกรรมในงานเนาะแล้วก็อีกหน่อยอาจจะสามารถอะไรนะเนี่ยมีคนปล่อยอาหารลงมาให้หมูเด้งนะฮะถ้ามันตกลงมาแล้วหวังว่าหมูเด้งจะเดินมากินนะฮะเดี๋ยวลองดูว่าใช่ไหมที่เป็นลูกโป่งเดี๋ยวดูนะหมูเด้งนี่ก็จะเห็นถึงความน่ารักของเขาก็จะมากินละเขาจะมากินหมูเด้งไม่ใช่กินหมูเด้งกินอาหารกินอาหารนะกินเสร็จแกก็ไปเดินเล่นต่อนะครับทีนี้ที่ผมเรียนก็คือก็จะรู้แล้วคุณแม่ชื่อโจนาใช่ไหมจะรู้ได้ยังไงก็ต้องไปคุยกับซูคิปเปอร์
พาไปซูคีเปอร์นิดหนึ่ง เรากำลังพัฒนานะครับ เดี๋ยวจะเอาให้หน้าเหมือนจริงเลย ตอนนี้กำลังขอภาพถ่าย อัน ทาง นี้ ด้านข้าง คุณอัธพลนะฮะนันดีไม่รู้อยู่หรือเปล่า ยังอยู่ไหมฮะคุณอัธพล เบนซ์มาดูดิ อ๋อเหมือนไหม หน้าเหมือนไหม ถ้าจะให้เหมือนกว่านี้ช่วยส่งรูปมา3 ใบนะหน้าตรงหน้าข้างแล้วก็เดี๋ยวอนาคตคุณนัทพลนันดีก็สามารถเต้นโชว์ได้ด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลนะแต่เดี๋ยวเราจะใส่เช่นอาจจะลำโขนก็ได้ หรือจะเต้นไม่รู้ละกังนัมสไตล์หรืออะไรอันนี้ได้หมดแล้วแต่สวนสัตว์นะว่าอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะก็คือมันจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง4 ฝ่ายนะครับก็คือทางคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทางสวนสัตว์ทาง National Telecom ที่ให้ Cloud System ที่ทันสมัยกับเรานะฮะแล้วก็มีบริษัทเทคโนเบรฟอีกแห่งหนึ่งที่ตอนนี้จะเข้ามาทำให้เกมนี้มันมีความเป็นเหมือนกับ global zoo เป็น zoo ที่มันล้ำสมัยนะครับอันนี้คือลองไปหา Zookeeper ไปหรือยังไปแล้วเมื่อกี้ดูอีกทีได้ไหม Zookeeper ทีนี้ข้อมูลเกี่ยวกับ Zookeeper เราเพิ่มได้นะครับเช่นว่าหมูเด้งอะไรน้ำหนักเท่าไหร่อายุเท่าไหร่กินอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปคุยกับแชทบอทที่เป็นZookeeperนะครับเพราะฉะนั้นพอเล่นเสร็จเราอาจจะมีควิสเนาะว่าสวนสัตว์เขาเขียวมีฮิปโปทั้งหมดกี่ตัวมีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวแต่ละตัวเป็นยังไงแม้กระทั่งZookeeperก็ยังต้องอยู่ในคำถามได้ว่าใครนี่ทีนี้ตรงนี้เราอาจจะต้องขอข้อมูลเพิ่มถูกไหมฮะ My nickname is Nick Take care of หมูหวานนะครับแล้วก็ Yellow area แล้วก็ Kenya in Yellow 4 area ก็จะรู้หมดแล้วทีนี้เด็กๆเข้ามาเล่นเปิด iPad อย่างหนึ่งถ้าเป็นไปได้เราก็สมมุติว่าทางสวนสัตว์เนี่ยยกระดับเครือข่ายให้เป็นเครือข่ายความเร็วสูงใช่ไหมครับแล้วพอทุกคนเข้ามาสวนสัตว์เนี่ยเขาถือ iPad เข้ามาเขาเดินไปด้วยแล้วเขาเห็นตำแหน่งตัวเองอยู่ในจอเขาก็คือเขาเปิดมือถือปุ๊บทางสวนสัตว์ก็จะเห็นว่าโอเคมีนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้ตัวเขาเองเขาก็จะรู้เขาอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเขาจะไม่หลงนะครับแล้วก็เขาอยากได้ข้อมูลเนี่ยเขาก็แค่ไปถาม Zookeeper ว่าข้อมูลนี้เป็นยังไงหรือถ้าเขาอยากจะเห็นไลฟ์สตรีมสมมติว่าอาจจะไม่ได้มาใช่ไหมฮะก็อาจจะไลฟ์สตรีมจากที่บ้านก็ได้นะครับอันนี้คือตัวอย่างของประโยชน์ของการใช้ลองทุกท่านตอนนี้มีใครกดปล่อย Happy Birthday บ้างแล้วครับมีไหมฮะมีไหมมีใครปล่อยสำเร็จบ้างมีใครปล่อยสำเร็จบ้างครับด้านหลังสำเร็จนะฮะแล้วก็ทุกท่านสามารถฟีดแบ็กกลับมาที่สวนสัตว์ได้โดยตรงว่าน่าจะมีนี่นะน่าจะมีนี่นะก็จะได้เป็นการ engage นะครับเป็นการมีส่วนร่วมมินิแมป press M for mini map ได้ดูโลเคชั่นถ้าสวนสัตว์เรามีเครือข่ายที่ทันสมัยปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนในสวนสัตว์นะฮะลองเดินดูอันนี้เรารู้ใน virtual world แต่ถ้าเราจะรู้ใน physical world ก็ทำได้นะครับก็ทำได้เช่นกันนะครับก็อาจจะต้องพึ่งโครงข่ายของ National Telecom นะครับถ้าเป็นไปได้แล้วก็นี่แม่มะลิเพราะฉะนั้นทุกท่านกลับไปนั่งเรียนรู้สวนสัตว์ได้ก่อนที่จะพาเด็กๆมาพอมาถึงก็จะได้พูดได้เหมือนรู้ทุกอย่างเนาะนี่แม่มะลินี่แม่อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นแล้วก็หลังจากที่เรามาเยี่ยมสวนสัตว์แล้วเราลืมอะไรไปเช่นเราลืมซื้อซูเวเนียร์เราอยากได้ซูเวเนียร์ก็อาจจะทำเป็นเขาเขียวมาร์เก็ตใช่ไหมฮะก็มาหรือสมมุติเรามีการให้อาหารจากบ้านก็ได้สมมติว่าสัปดาห์นี้ไม่ได้มาเนาะก็อยากซื้ออาหารให้หมูตัวอื่นบ้างดีกว่าเดี๋ยวหมูเด้งกินให้หมูหวานให้หมูหวานก็เลือกเลยว่าช่วยซื้ออะไรนะ
หญ้าเหรอหญ้า ซื้อหญ้า หญ้าให้หมูหวาน3 กอง ซื้อฟักทอง ฟักทองแล้วเราก็สวนสัตว์ก็จะได้สั่งใช่ไหม ครับ ก็รวมขึ้นมา อันนี้ก็มีอะไรเพิ่มอีกไหมอ๋อมีเกมโอเคพาไปเกมทั้งหมดนี้เป็นเดโมนะครับเป็นเดโมอยู่ที่ว่าทุกท่านมีความชอบมันบ้างหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปเล่นเกมเกมจะอยู่ตรงดาวนะ อันนี้เหมือนเพิ่งเปิดเข้ามาอีกหน้าหนึ่งใช่ไหมครับ ใช่มันจะไปเปิดอีกซีนหนึ่งใช่ก็ถ้าเน็ตเวิร์กเราเร็วๆเนี่ยตรงนี้จะเปิดได้เร็วแต่ว่าถ้าเน็ตเวิร์กเราไม่ค่อยเร็วเราก็จะเปิดช้านิดนึงI think you should talk about your own game comeฮะ what is it what does it mean what does it mean โอเคก็จะมีเขาเรียกว่ายำฮิปโปนะครับแล้วก็คุณมีแค่30 วินาทีที่จะต้องให้อาหารpress space bar โอเคคือเป้าหมายก็คือต้องโยนอาหารที่เป็นอาหารที่ฮิปโปทานได้เนาะอันไหนทานไม่ได้ก็อย่าไปให้มันlet's start โยนให้ตรงกับหัวฮิปโปใช่ไหมฮะแล้วก็กดเปลี่ยน A กับ D แล้วก็มี space ใช่ครับfavorite food ของหมูเด้งก็เด็กก็จะรู้ละว่าหมูเด้งทานได้ก็มีอะไรบ้างเนี่ยมีหญ้ามีผักมีกล้วยมีฟักทองนะครับและที่ทานไม่ได้ทุเรียนแตงโมองุ่นเพราะเรามักนึกว่าฮิปโปกินแตงโมนะตกลงไม่กินนะโอเคครับจริงๆกินไหมครับท่านกินไหมฮิปโปกินไหมเบนเอาเบนไปไหนละเสริมได้นะครับฮิปโป eats watermelon โอเคโอเคอันนี้ก็มี3ตัวก็คือโทนี่โจนากับหมูเด้งนะวิธีเล่นก็คืออาหารมันจะตกมาพอเห็นทุเรียนต้องไม่โยนนะต้องไม่โยนถ้าอาหารมีประโยชน์โยนจะได้หัวใจใช่ครับมาพร้อมกันมาเร็วมากเหลือ6 5 4 3 2 1หมดเวลาได้13 แต้มเพราะฉะนั้นอาจจะมีสถิติเก็บไว้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาเล่นเกมแล้วคะแนนสูงสุดตลอดการได้เท่าไหร่เราก็ทำสถิติไว้แล้วก็อาจจะหาทางให้โวเชอร์หรืออะไรเป็นความร่วมมือสนุกๆนะครับแต่ว่าเราเป็นเบอร์ 1อะไรเงี้ยนะใช่ไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่เราได้รับโอกาสจากทางสวนสัตว์เขาเขียวให้เข้ามาร่วมทำนะครับเหลือสุดท้ายคือ questionnaire questionnaire อันนี้สำคัญเพราะว่าเราอยากให้ที่นี่เป็นสวนสัตว์ที่ดีที่สุดนะครับที่ตอบโจทย์ทั้งสัตว์อยู่สบายคนมาเที่ยวก็ได้รับความรู้แล้วก็ได้รับความสุขด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะสามารถจะ input feedback มาได้ว่าเมื่อเราเห็นแล้วสวนสัตว์ในอนาคตหน้าตาเป็นแบบนี้ตรงไหนเราชอบตรงไหนเราไม่ชอบตรงไหนเราอยากให้มีอะไรเสริมเราสามารถเป็นพื้นที่ที่เราจะเพิ่มเติมขึ้นไปได้นะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยในกระบวนการออกแบบมีส่วนร่วมเนี่ยเราก็จะให้ทางเขาเขียวเอาไปรับฟังแล้วก็ร่วมปรับปรุงนะครับเพื่อให้มันเป็นสวนสัตว์ที่แบบว่าตอบโจทย์ทั้งสำหรับสัตว์และก็คนจริงๆอันนี้ลองกดได้ไหมครับ Let's go to questionnaire เดี๋ยวอาจจะมีตัวแทนช่วยตอบ questionnaire สักนิดหนึ่งครับพอมีอาสาสมัครไหมครับมีอาสาสมัครช่วยตอบ questionnaire ของสวนสัตว์ถามอะไรนะฮะถามเลยใช่ไหมฮะโอเคต้องใช้ในระบบมันไม่ได้เข้าไปที่นู่นเลยฮะภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยใช่ไหมโอเคเชิญเลยครับอาจารย์ช่วยส่วนแรกก็จะเป็นถามข้อมูลทั่วไปนะครับเป็นเราต้องการระบุเพศไหมไม่ต้องการระบุก็ติ๊กได้เหมือนจะไม่ได้นะเพราะว่ามันมีดาวไม่นี่ครับติ๊กได้ครับไม่ต้องระบุใช่มองไม่เห็นคือมี3 ช้อยเพราะเดี๋ยวนี้มีความหลากหลายนะครับระบุไหม
คนหนึงบอกต้องคนหนึงบอกไม่ต้อง ก็เลยไม่รู้ยังไง เพศหญิงนะโอเคเพศหญิง girls คลิปตึ๊ดอันนี้จะมีกิจกรรมอะไรต่อไหมครับอ๋อโอเคงั้นเราใช้เวลาสักไม่เกิน5 นาทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะต้องหรือถ้าเกิดไม่ถนัดไงเดี๋ยวรบกวนให้ไปลองนั่งดูคำถามเรามีไม่เยอะซึ่งเป็นคำถามที่ออกแบบมาจากทางสวนสัตว์นะครับอายุตอบไหมเบอร์ 3เบอร์ 3เชิญครับเป็นอะไรฮะเบอร์ 2เบอร์ 2เบอร์ 2โอเคเคยไหมเคยครับติ๊กเคยอะไรดึงดูดมากที่สุดครับความน่ารักเกี่ยวกับฮิปโปการออกแบบเทคโนโลยีกิจกรรมถ่ายภาพ1นะครับความน่ารักครับอันนี้เลือกได้หลายข้อถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเลือกได้หลายโอเค คาดหวังอะไรมากที่สุดครับร่มรื่นร่มรื่นโอเคนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีรูปแบบการออกแบบอะไรที่ชอบมากที่สุดครับผสมผสานทั้ง2แบบนะครับอันที่3โอเคเทคโนโลยีที่อยากให้มีใน Hippo Village หมดเลย ทุกข้อเทคโนโลยีควรมีบทบาทมากที่สุดคือด้านไหนครับอันนี้มากที่สุด3ครับก็สร้างประสบการณ์โอเคถ้ามีระบบ VIP Ticket สนใจหรือเปล่าครับสนใจอันที่2นะครับกิจกรรมที่อยากเข้าร่วม1อยากเข้าไปป้อนใกล้ๆนะครับถ้าไลฟ์แคมจะติดตามไหมครับโอเคอันที่1นะครับอันที่1โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับยังนึกไม่ออกค่ะ พิมพ์เข้าไปว่ายังนึกไม่ออก อะไรก็ได้ครับที่นะครับก็เรียบง่ายๆใช้เวลา5 นาทีนะครับประมาณ5 นาที 10 นาทีเราก็จะเอาฟีดแบ็กตรงนี้ไปพัฒนาให้รู้ว่าใครชอบด้านไหนมากที่สุดแล้วก็เราอาจจะจัดลำดับอะไรที่ทำได้ก่อนในปีนี้ปีหน้านะครับตามลำดับขั้นในการพัฒนาครับก็ น่าจะคร่าวๆนะครับอันนี้เป็นเดโมเดี๋ยวเราอาจจะมีโอกาสแบบแพ็กเกจแบบกระชับอีกทีให้ผู้บริหารดูในช่วงบ่ายนะครับถ้างั้นก็ขอคืนเวทีให้กับพิธีกรนะครับนี่ถือว่าเป็นเดโมให้กับ Metaverse หรือ Virtual Zoo ของ Hippo Village นะครับขอบคุณครับ ค่ะต้องขอบคุณนะคะท่านอาจารย์ชมวงศ์และก็ทีมงานมากๆเลยนะคะวันนี้เราก็ได้เห็นนะคะตัวอย่างนะคะของ Hippo Village นะคะตรงนี้ก็เป็นการทำงานเสมือนจริงนะคะซึ่งถ้านะคะท่านไหนนะคะที่ยังรับฟังตรงนี้นะคะไม่เพียงพอไม่จุใจยังไงค่ะก็จะมีนะคะบูธด้านล่างนะคะตรงทางเข้าที่เป็นน้องหมูเด้งนะตรงนั้นก็เข้าไปสอบถามนะคะข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็หลังจากนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมีนะคะพิธีเปิดนะคะในช่วงบ่ายนะคะเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ฝากนะคะผู้ชมทางบ้านที่รับชมทางออนไลน์นะคะเดี๋ยวเราเข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในเวลา 13:15 นาทีนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะที่ติดตามพวกเราแล้วก็ขอบคุณนะคะท่านที่รับชมนะคะอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีในช่วงพิธีเปิดนะคะแต่ว่าซุ้มกิจกรรมต่างๆนะคะของเรายังมีอยู่นะคะเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับพิธีกรนะคะทั้ง2 ท่านนะคะรอบนี้สวัสดีค่ะ